สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลโอโบดะจ้าโอเวชเปอร์เหมือนซุ้มคาปอกว่าย้อซงโอดูธรรมาสถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทยจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์โอ้พี่มวยเจ้าดูท่านล็อกควันหนาแสบหูแสบตาไปหมดเจ้านี่นั่นนะช่วงนี้ต้องระวังไฟป่านะปอเช็คจุดฮอตสปอตกับค่า AQI ผ่านแอปเช็คฝุ่นถ้ามันเริ่มขึ้นสีส้มก็ว่าสีแดงแสดงว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอันตรายละต้องใส่หน้ากาก N95 ได้แล้วก็ว่าเจอไผ่เผาขี้เงื่อหรือเศษวัสดุตามการเกษตรก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยและที่สำคัญช่วงนี้ห้ามเผาเด็ดขาดแล้วถ้าฝนตกหนักๆแล้วเจ้าพี่ปอจะมีวิธีสังเกตดินโคลนถล่มจะใดเจ้าก็สังเกตง่ายๆถ้าฝนตกนักๆตลอด24 ชั่วโมงน้ำในห้วยขุ่นมีสีเข้มๆมีกิ่งไม้ไหลมาพื้นดินเริ่มมีหอยแตกและปพก็แจ้งเตือนภัยพิบัติผ่านระบบเซลล์บอร์ดแคสต์จะไปรอจ้าเนอะเกี่ยมผลกวนย้ายตี้เลยโอ้เข้าใจแล้วเจ้าพี่ต้องสังเกตห้วยประเมินให้เป็นจะได้รับมือตันกับภัยต่างๆนะเจ้าเนอะแม่นแล้วสาธารณภัยไม่ใช่เรื่องไกลตัวรู้ก่อนเตรียมตัวก่อนลดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ประกาศรับสมัครบุคคลเป็นลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งพนักงานกระจายเสียงภาษาเมียนจำนวน1 อัตราเพื่อเป็นตัวแทนนำข่าวสารร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวเมียนและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักผู้สนใจยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่งานธุรการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่31 พฤษภาคม 2569 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 053-276-068 ในวันและเวลาราชการมังเลี้ยวเอาเก่งเศร้าก็โอจะให้เตียยัวมัวมอมะเร็งหล่อสปสชกู้เจิงล้างไกคอมอจอยอตัวกัวมอเตอร์ลีคือชั่วหายย่อเหาสิทธิบัตรทองเจลีมั่วใจใจเกมอยาลีผ่าตัดเคมีบำบัดฮอร์โมนฉีรังสีหลอกคอเทียหรือยาเตอร์ลีคือชั่วตัวสัตว์จียี่เทียเสียจิเชียดอตัวหนึ่งมัวมอนเตอร์นูนสีตอนเดอสปสชเบอร์สตงยออีเปเปศูนย์สปสชเขตเชียงใหม่ยอศูนย์จีเปอยีจีเปจีตัวนอหลักถึงมวลเบอร์สตงเจ้าจอถูกหลยังยออีเจ้าศูนย์เทียจอมัวมอลือเฮายออีเปอเปเจ้าอีจงหนาจะกึตินิ่งจังมงสวดเล่าลูว่าอีปังรูทีมเชียงใหม่ชื่อปังเกลาเต้งเหม่งสวดตอกก
ปูหาปังฟัวอาองพีเอ็มออจุดจื้อยอปูมั่วสวดเตอกุญแยกขอตือหามงจัวจอหนูจื้อกุญย้อจวนเตอศูนย์อำนวยการหาตีไถสวดเตอปูปังฟัวอาองกุญย้อจวนเตอลู่เสงเจงใหม่ดาวมงเตาจัวตุมเบอร์สุตงศูนย์จื้อเปอีอยี่ศูนย์ยี่ลู่เสงเจงใหม่เตาเต๋อจู้ใจตีไถเต็งเหม่งสวดเตอปูหาปังฟัวอาองพีเอ็มออจุดจื้อไม่ยอขอเชยตือจื้อเตาใจเก๋เข็งจอใจกวดเหลาเตาลุนเต๋อตุแอฟไฟดีมาช็อตเหลาเนอจื้อหาเหลาจัวต่อเต้ช้างปัวเหลาหูเร่หูจอเหลาเต้ขยะเต้กินตรงขัวบลงขัวชัวชัวอย่างมาจื้อปูเหลาจื้อรอนูตีอีลูอีลินดูมงจูนูตีไปเจ้าอีลูจื้อลินดูชงอ้อเชงจื้อปัวเจ้าจัวยอเล่งตือเหลายัวเจ้าลูจื้อเจ้าเลจู้ใจเกตเช่าจูลุนเต่าสำนักงานประชาสัมพันธ์เต่าลู่เสงเจงใหม่ลูกงอัวอีปังดูทีมเจงใหม่ใช้ชัวเต้ฟัวจัวอัวกัวฟัวจวดเล้าหูจือปูมัวปังฟัวอาองเล่งตือสังเรงโฆษณาจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชอมัวเก๋เป้ารูเก๋ฉีฟางนอนรอเต่าชงเหงสัญญาณมงเต่าเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเรงนัวหล่อนงตัวเต่าจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเต่าตุงเบอร์สุต้องศูนย์จื้อเปอ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วเดินนัวสุต้องจัวสังชัวหูเตเฉอไทยเดินลู่เสงเจงใหม่ลู่ชื่อเหอฮาลุมงอีนูไปหาออจายังเซินจูไปหาเถ่าชื่อเหอจื้อเต็งจูเจ้าเต็งยังจองดูไปหาเถ่าชื่อเหอเก่าช่างเต็งจูเก่าหยี่เต็งช่างเตินเต่าช่างAMเต้อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้าเจ้ากิโลเฮิรตซ์เดินนัวมงยอเป้ลูมงสวดเลยชอกันนงเต่าย้อทรงอีจงหนัดจะกุตินิ่งจางสวดเล่าจัวหนูวันอาทิตย์หนูตีเก่าช่างรู้จื้อหลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าจัวหนูนวลย่างจัวรู้ช่างหลีซาอีตูจากึกางหนูนวยย่อนหลัวปีกีย่างจัวรู้ช่างหลีซาออตูจากึกางปีกีย่อร่างชงหนัวย่อแนงชงเต่าหนัวกูยอชัวเสงว่างดงชาจากอังจอนดูสุต้องจัวฮาลูมงเต่าลู่เสงเจงใหม่ตวนจื้ออีจงน่ะจุกุตินิ่งจางสวดเล่ามาอ้วนได้หนัวช่างเต่าจัวสวดเล่าเต่าเป้าหาตาเต่าหนัวกูจัวเกาลู่ชัวเจียซื้อทอสวดเล่าปังจัวกดไลค์กดแชร์อีลิงอีแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AM อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้ากิโลเฮิรตซ์ว่าจงดาวจัวเมชัวเล็งจัวตูกือลุนดูกุญย้ออัวพังยืออัวเกลูปังจัวเชิงกังดูสุต้องจัวฮาลูมงดาลูเสงเชียงใหม่หวังให้เจชาหตาสวดเล่ายืนดูย้ออัวพังยืออัวเกเถ่าปีมงจูจัวเถ่าสาวจวนจื้อนัวจากอังลูกกงเกโลเจจวนเดินดูสุต้องจัวฮาลูมงดาลูเสงเชียงใหม่จื้อมงเตายายนี่ว่านังย้อยใช้จูจื้อจาลูเจเจียราโลตา
chi mùa tu mùa kỳ thiệt tao tơ trồng thu si bờ yua mô bà chua lo bà yi ni mô tu sai lo tiếng cầu mô tu tu lo mô tia chi ni cho tu mô mua nhà lo đề lu tầng chua cha lu mi tầng yi cả thu si ru che tề tu mi nha mô wa la wa cả cho plua tề tu tề ki cho mi nya pa lo chi giờ rõ giờ si ru je nu nhà trái tua lo dung khi mua tề mi tu sinh lặng qua y chua rõ mi sai sinh giữ qua nhà y chua tri nhi yu dân lu và lu che y nu đủ châu xin đi tề tu mi nhà tròn chủ lo cho chế chế tu ni tia sa sa tu mô bư lo cha ca chi nha tia nha ni gan gan nha mô bư ca trồng lỡ xin đi mi giờ mà mô hay si chủ chi cho mi bỏ tia nhà cháy y nu tua lo dung khi tan đủ cha nó che mi bỏ ho sơ mô nụ noa mô lê plua mi mô đề lo hầu rôn chị mi bỏ tia mi dơ trôn đủ ta li nó lỡ che ư là nó plua mi mô trô trôn đủ in nhà ta mô lò so ye li mi bỏ thia mi dơ ni mô plua mô nọ li che yuan kha khu khoa trô lu già lu chơ mi bỏ yuan mô sinh sinh trô mi dơ tia lua tề che lua mò rong tu tua lo rong chi tu mù che tu bà mi mong khe chia nha lo nha bà mi rong xuân khe chi lua ni lo mua plo mi mo nọ gió gió ca mi ngô nu tu đoa chan tu chân chi tu tê tua in nhà ta mô ta li no tê tu mi nha ca rê hô rò chê ni mô bư đan tu nhà tu o bê chi chẳng chúa mi bỏ mi dơ chê chẳng mua lu mi già chờ phó li phó lò chi châu rò mi dơ lu dầu là tê loa tê mi xin si tia tê tu mi nha ni chi ton thọ tua lo thông chi lo cu mi bỏ chỉ cho tu xia wa lu mi xia lo xia de lo chỉ cho chi ni chỉ cho be chơ nhà chơ xong cho ư nho lu mi khom hoa lo tư yua ki yua đồ yua lu mi tầng ca lo tầng nụ cha cu mi bỏ chỉ tôn gì qua chế tề mi sang lặng sang dư cu chỉ tao chỉ trà yo gió mi kê ư tơ trồng mù
我夸见谁故叫个我给奴在了。母一记这样的对面给母着，时间这古母这个鸟这得都得伢只路这古着只到了我路没个位。我一种个都民主比个鸟只草我古草体要容易走，没给母我夸要个树木老个大古古容易总帮手头。如月枝头把老姐姐老公羊中多个带好母带，乱到老头乱到枝草老头能贴枝刀给他提母我命个。奴公头奴公一多带住这母为里哦，你呀你我咱们能让你才住这点这寂寞都莫给的到知道的，后没等着老知道的周围铁老都莫都一般木叫，伢老一叫干都如这得都米伢木我啦我干着米生冷。着米有半米生子，着米包肉米有鸟不安米包，鸟老包米才毛肉西如热一怒老，知道少得多米伢给你。木龙都着里娘到哪着老早都你的沙沙都老本身的，古伢老早的伢你老不老这的老米有麻木生生着米包的中度。一年大毛知道那毛的米包满手毛努努毛我不米毛的米肉装了周周米包满的米油中度大里那的啦毛不米毛那少爷老着大毛毛不毛脑大姐你个看着路子，老路桥米包月木生生着米有点落得落毛绒多多，老绒伢都木老把一拿。你叫老走米中，买主不离包米肉干肉做多少里少落毛落毛老孬，早中途站那个米干人都这家后绕老都这到正穿米包。
天命有生生莫路在路桥旁苦宽老几周绕爱命有你给带侬诺老少绕米保路米见几光黄的熟悉周带米的朝爱米有约的公米保爱几草起老草着毛得都米呀你几通几多老当着老我先得住些老爱出寂寞被这娘这兄弟恩头家路面的对老几道娘爱mi生冷生子老姑几道绕爱里莫mi等大战怒肉脚这股米包菜米得老几道干嘛这米包路面有你几海老你都路线出朝爱米有约海找米包的我能要爱要早给母我可给姑母约叫个爱这样的对米给人包给姑母去叫爱个要这得都米呀几路路几约爱这姑米包要给约都路线出朝爱那老几道闹爱这股米包在正正来我一时能早努老爱行到努老找老到这你起路米来生手西周到老里带路米容路爱呀冷的都的莫容年容几好绕的才住的都在莫给端带里手不年天不顾为我先路的老路呢年天呢只爱天气鸟老路米热老冬菜老鸟有多嘛Chuan chữ núa, yếu mỗi y sang lù bao cho lù thẳng chua bế suốt lời tàu bao hà chun tàu cư hà ta. Bùa mua tránh ta, do hà ta bế xìa plug phai. Khâu chia, chẳng hà ta có chữ sứ lũ khương cháy phai phá đảo. Tớ sự mà cu mua bình sự ua chua, no phai phá đào hến. Mà cháu lên tàu sang núa nuôi chè, cu tàu mua cho nụ chữ tún chá sú cứ nhó chuan đảo xuống tỏ tan. Sú sự chua, cu tàu mongชวนจวกขอแจ้งนงจอหนูจื้อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกระทรวงมหาดไทยหตาขอนเตอปัวมั่วเจ้งตามาจ่อหนูจื้อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปัวทะเลเติต้วนทัวเติหตามั่วเจ้งตาหนอยอหตาเป๊ะเสียบปลั๊กไฟเขาจ้าเจิงหตาก็จื้อซื้อรู้เครื่องใช้ไฟฟ้าเตอเตอซื้อมาจอพลังงานไฟฟ้าหนูกูเจ๋งหรือเจ้าเลจู้สายไฟฟ้ามาวิเลนเตอหนูเจหนูกูยกอวจัวนอจอไฟฟ้ามาชะเลอวจัวเป้เตาเทค่าไฟฟ้ากี่แห่งหนอมาจอหนูจื้อการไฟฟ้าปัวชะเลแนะนำจัวเป้สดลังหตายอหตาเล่งตือจื้อซื้อรู้เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่าโนมายัวจู่เตาชูเกียบปลั๊กไฟหนอจื้อช้อเกียเสียบเลนเตอเอจะก็มดตัวเหล่าหล่อหนูกูเจ๋งนอไฟฟ้าฮะไม่ยอหตาเป้มดชูเกียหนูเจเนื้อปังจั่วจั่วเป้เลค่าไฟฟ้าฮะจื้อต่างเลนเตอเจ๋งปังจั่วอวจั่วเป้ปลอดภัยเราชื่อจื้อมัวเต้เต้เหม่งสื่อเช่งเตอไฟฟ้าฮะมากูหอมัวจะหลุดทางเลนัวจั่วเป้สวดเลยเตาเป้าเลนัว
lời chê có dân bao tía lu có bao cha giờ yêu mu chỉ đùa có xa sẽ lần thứ yêu lu có cha cho châu lời chê hậu sẽ chê có dân bao là giờ chỉ cơ trâu cù lo chê cho plua có kê có mù có chê có nhớ nắng chỉ mua xia mua trừ của thọ bao thứ lo có thiên lý chỉ bỏ giờ yo lu có lon trái chua bóng qua mùa chê chia có mù trả lý có lu xia sai tua kia lo cô chỉ ở tu có nhà chê chia có mù luôn ra tu có nhà trời có nhớ nắng chỉ mua xia mua trừ của thọ bao thứ lo có thiên lý chỉ bỏ giờ yo lu có lon trái chua bóng qua mùa chê chia có mù trả lý có lu xia sai tua kia lo cô chỉ ở tu có nhà chê chia có mù luôn ra tu có nhà có mù luôn ra tu có nhà chuan giữ núa yếu múa y rang lù bao cho lù thẳng chùa bế sốt lơ tàu bao hạ chôn đợt tu căng mò cử hu hà tà vây rắt hàn tà mà châu lê rang núa tàu mua chó nụ chữ cử say chùa kế mócเก่งแกงกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกูเต่าต้วนถั่วเต่าหาจูสถานการณ์เดาตุกังมอไวรัสฮันตาเจ้าเลนเดากรณีคือเต่าจื้อหาตามั่วจอตัวเองคือยอดจัวชาวลุงกอดเลเรือสำราญต่างประเทศเตามั่วจอต้นเฮงเตาใจตุมอหนัวอัวจัวมั่วไปแหล่งเตาปัวจูสามายอดจนเดาเตเชือไทยหน่วยเจเจ๋งชื่อเตามั่วจอต้นเฮงคือเตาใจตุมอหนัวเตอชื่อมาเป้ยัวจูเตาเจ๋งฟางยัวเตาตีท้ายวียอฮาตาตุกังมอหนัวหนึ่งยอดจนเดาจอจ้าเตอชื่อมามั่วเป็นสื่อ
kỳ lù tàu chùa tuấn hèn mà vì lên đó bé yo tàu tí thái bé thu khen do tê chữ sống chữ đông cứ mua tê na chùa lo sư lử dạng cha muốn no lợ nó chè cho mua cho lù no lợ chẳng ua chùa bé tàu chạy chó căng mó kiện ghen cứ nhỏ chuồn đợi chó cha vì do hà ta tu căng mó nuo nó chè lùn đợi chó cha ó chứ sen do chó na chùa mà tu căng mó nuo do hà ta tàu chạy lợ nó chè yo muaอาการrong ý dạng gầu tu mó khay hoạch dày do dũa cú ta hào mó ta hào mó ý chê câu trăng câu ru xén xa đũa há mó plang do hà ta mua อาการรุนแรงโดยเจมั่วเป็นสื่ออวดจัวลุ่นจืออักเสบเตาอวดปังคือเห็นเตเถ่าลูปเปล่าจะเลนเจเตาอวดจัวปวดจุซาเตามาวีเลนเตานุเจเป้อยู่จู่เตาเจ๋งฟ้าหงอฮะชื่อเซ็งยอจอตัวหนึ่งคือฮาตาเตาเก๋ลุนเดาพื้นที่เสี่ยงคือยอย่อจวนเดาแถมมหาสมุทรแอตแลนติกใต้มายัวเตาเจ๋งฟางยอเม่จื้อหาตามั่วอาการเจ้าเล็กคือปะตั้งกูเตาหาตั้งนุยเจยัวจู่เตาเล่งมั่งมองจัวคือชั่วเอเจียจัวจอหนูจื้อคือชั่วปดชวนจัวใช้หาตาปุยยอเตาใจตุ้มหม้อหนัวละชื่อเล่งตื้อสังเป้าขอเจ้งเดากลัวหนัวเดาสุต้องนองเตาจวนเดาสายด่วนกรมควบคุมโรคอีเปล่าอ้อหมากุมัวจะหลุดถังเลยหนัวจัวสวดเลิกเตาเป้าเลยหนัวนี่เจอเตาตาโลทางก่อน谁诺你梦过谁我家里要听来都有哈谁都有一单个谁给可能个找都有哈肉让里公参个谁里个哈个我家进来都单个谁个举报堂路路一米上路一山东高西路短照西穿见个山谷都到毛靠山一来南年给老婆去都要南马里说都么少热多我一干进来都单个身体可能个照肉上都落我古餐里有段主讲还是不到梦个身体刚刚多路姑娘梦我家里要一来都单才能够谁进来都单给靠平个照肉让路里路进来都单个谁都要孤独个还一个可平个照让都落我孤单要孤独个还都忙里个孤还个还来接进来还都暖里有一路在还路鸟过进来都暖路接进来很潮都知道我讲的那个到我讲喊你个声我家里要进来
tu tạng gò sen kia khóc lên gò cho tu vô hà rô cho tu la lùa lu ni no họ ti lệ tu tạng gò sen họ nhỏ có bộ bao thi tạp ra y tu lu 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 y tu yo tang lu o y tu gạo nhỏ con rể tu thao tu nhỏ con cha hồ cha y ni sai lu ha y tu a ki lô rong rong ô lô hoa ti lệ tu ta đủ ni thái lăng gò sẽ có chỉ bao ti lệ tu noa trên đủ nu thao du u u nhảy mong thua y tại đang gò cứ ai thao là bù mai ya số nhảy mua sao ra tua ôi y chúa ta đi ơ tao đủ con gò sen đi gò ha tu na kinh gò lu cha tu na ki lô ti lệ tu ta gò sen chi ta ra yo ha rong đi cứ gò hà có chế ti lệ tu nói nhẹ ta đủ ni gò sen du chi ta ra tao đủ có ha chế nhẹ sa ta ha cô tao có ô cu y chan đề chê cu ô có y cha ca lo cu tu tao lu ô có y cha lô nâng hồ chang gò sen thi lệ tu ta ki khóc lên gò cho rô rong li cứ gò ha ti lệ tu nói trên gò sen tu nhỏ cu du gò ha du ti thái gò sen đi gò có tu ya tê nụ nô cha cu y lệ tu nhỏ tu tao ra lu po nhỏ trên gò sẽ ti lệ tu nó mà ô y san đủ khó đi lu lu có e tư chỉ cho bu gò sẽ đi có yếm họ ô y nè khô sa là cụ đi qua yếm họ lại đồ tê nhỏ ca rể yếm họ sẽ trốn đồ tê nhỏ ca cho e có chỉ dỗ cu thành gạo sẽ y tu na ki na nu lu si ha tu cho si to nâng chàng gò sẽ ti lệ tu ta ki khóc lên gò hình thọ rô rong lô non gò sẽ ti lệ tu ô hà chúa gò ta thành gò sẽ cha cu thu gò ha trên gò sẽ cu vô ta cha cu ha sẽ bồ tao gò lu chỗ cu lu en gò sẽ tu họ lu trên thành gò sẽ đi gò có tu đi đô lu trên thành gò sẽ ra thế nụ nó bu cu ha tu tu bu cu tu trên gò sẽ cu ha chỗ gò ta cu mà ô san đủ đi đi lu lu gò e cu chỉ bu thành gò
谁有毛路南有空山苦里关有南。路有忙山山中路长大有忙地好印度中路路就能高山路能高山啊呀想thành cầu sẽ tu họ tin là tu đang có sẽ khi khó plan còn cho tu ô hà rô rong liên thành cầu sẽ ni có tin là tu đang có sẽ họ cha yên vì đủ thao u ta rong li na tu rô tua chế tu chỉ lu rô cho lu nó con gò sẽ có chỉ bao chỉ lệ tu ô hà chú có ta cu dạy ô san đi đào san lù ta có lu chỉ loạn gò chế tu nhỏ cu nhỏ nè cha y tự cu tao cho chế tin lệ tu nó cha li ô san lu li đi ô ta có lu chỉ lệ sen loạn gò lu hồ y cho có nè có chỉ lu tròn cho e ta lệ nó chỉ lệ tu sai có lu chỉ loạn có tu rong mong chè lô nhá chè cu chạm lệ yo sang thu có ha cu y tu na ki lô na hồ cha ni yo chỉ lệ tu tang gặp sẽ tu nhỏ thọ rong li tu rô tua chế tu chỉ rong lu rô trò mong ha va con gò sẽ chỉ lệ tu ha chú có tan đủ nô thọ u ye chao sa lu tu ha sa nhà tè có ye ya cu tu gò y tự là nhá tuần tu y tự ba chế chỉ lệ tu nó xả li chỉ tao tu cũng gò sẽ ni có yo than tu cho y tu na ki la cha sau kế sinh tu trả sĩ ba hòn gò sinh yo tu ni chỉ nu loạn gò sinh lu chỉ loạn gò chê chế yo sa chủ chế chốn gò sinh lệ nà lệ chỉ mong tu lu tròn ta yo xử lý la lu tròn long về ti lệ tu nó xả lên yo hà sinh tu yu ye ta gò sinh họ cha tu chỉ lên nu nó cu xả lên yo mà sẽ chế nhỏ tròn tu cũng thành gò sinh li có li tu na kinh gò cứ kinh thao sai nhỏ tu bộ yo rong chế ni cha yo rong lu la sinh ở thái ban đầu e rong li pe non thái ban đầu e rong li pe no yo chi o rong chi a ne yon chi a chi po
เจ้าสวดเลาตัวกงลู่ลัวเฮาหลืองานนิทรรศการและเสวนาวิชาการหาจูนเดอร่างกือยัวมัวจ๋อแฟชั่นกือยอโจหูเตเชอไทยกือลูนเดอเตเรจอจือคู่เลยจางกว่ายอจ๋อแฟชั่นร่วมสมัยกว่ามงจูจัวระดับสากลกว่าตัวหนึ่งหูลุ่มลาเต้หนัวเตาเป้าหาจูเต้แฟชั่นกือยอจวนเดอเตเชอไทยมาลู่ลัวเฮาหลือนัวยออีลู่ลัวเฮาหลือกือยอจัวภายใต้ลูกโครงการออกแบบสร้างสรรค์การผลิตและเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์สาขาแฟชั่นกือยอจวนเดอจอหนูจื้อกรมประชาสัมพันธ์มาลู่ลัวเฮาหลือนัวโยอัวจัวนูตีอีจูนูตีเปลู่เจ้าลินดูชงออเช้งจื้อปัวเจ้าจั่วหนัวอัวจวนเดอศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ย้อจัวหูลู่งานหนัวเมหยวนจื้อจ๋อตู้เจิ้งเจนักออกแบบแฟชั่นหาจ๋อตู้เจิ้งเจคือมัวเก๋เป้าหาจูนเดาจอนเต้าผ้าไทยคือมัวช้วนเบนจ๋อย้อจัวหูเตเฉอไทยหาหยัวเตาใช้นิทรรศการผลงานออกแบบสร้างสรรค์ลูนเดาจ๋อตู้ลังหลัวกือย้อจวนเดาเก่าชุมชนยัวมั่วจ๋อผลิตภัณฑ์อีปัวผลิตภัณฑ์จ้อต้วนถั่วเต่าจัวสวดเราเตาใช้หาชื่อตั้งเล่นเดาเจงยัวเตาใช้แฟชั่นโชว์กือจงเก้าเหงย้อจวนเดาลู่ลัวเฮาหรือหนัวเจงยัวเตาหลงเป๋าเก๋เป้าหาจูด้านซอฟต์พาวเวอร์หาเก๋จือคูเปเต้แฟชั่นเราชื่อเปเต้ปังเด้าเกาเหลายัวมัวเซออัวเขากลัวเลยจางอัวแฟชั่นเลยจางกว่าถั่วเต่าจัวต้นแหงหูลุ่มลาเต้หนัวเตาปูเตาเป้าเจงยัวเตาใจเทคนิคดาวเต้าจังอย่างเดาลู่ลัวเฮาหรือหนัวมาสวดเล่าอยู่ก่อนจงเนอตัวซึ้งจื้อจวนดักลู่ลัวเฮาหรือหนัวcho bé trong bông bỏ chơi giờ qua chi anh chọn trong tiệp bé giờ mong tiệp bé nó giờ mong ơi giờ mong
อีจงน่ะจะกูตีนิ่งจางสวดเลยรู้ชื่อเหอกูตื้อหยัวตั้งเลยเจกูจัวมัวดูสุต้องจัวฮาลูมงดาวลูเสงเจงใหม่จอลูเสาเบาเลนัวเหล่าซื้อเอเป้หมังตระกังลูซื้อจืดลัวจวนดาวดูสุต้องจัวฮาลูมงดาวลูเสงเจงใหม่เท่าเซินจูรู้ชื่อเหอจื้อเต็งจูเจ้าเต็งเท่ายังเจ้าดูรู้ชื่อเหอเก่าช่างเต็งจูเก่าหยีเต็งว่าเจ้าดาวจัวสวดเลยกูลูปั้นจัวเชิงการดูสุต้องจัวฮาลูมงดาวลูเสงเจงใหม่เป้หมังตระกังลูซื้อจืดลัวสวดเลยย่อจง没梦想了，我能点哪？谁做梦只是死，轮渡着的望高照，你好只不。水点落水稻，努诺的心机，这muôn đơn chi của mùa tăng yang đâu có cứ chi mùa phèn nông có lu chỉ ta tiếng nói cô chỉ tao có yêu mùa con dao mù gió nhớ tiếng trong mà vui chơi yêu chỉ thấy tiếng yêu nhìn trong tiếng rau non chết tan thôi ý chí dâu luôn gì thâu bờ của mùa cỏ chi yêu anh chi chúa gió ya kê yang chúa bòi linh bao chúa xin yêu cuối tu mẹ cố sự lúaกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับผมบุญมาศรีมาศครับเจ้าหน้าที่เปิดการจราจรบริเวณจุดตัดทางรถไฟมักกะสันหลังเคลื่อนย้ายซากรถประจำทางออกจากจุดเกิดเหตุได้แล้วอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับโหเห็นแดดแรงสะใจแบบนี้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ดีไหมนะจะได้ลดค่าไฟด้วย Do it now เลือก PEA Solar ที่มอบพลังงานไฟฟ้าสะอาดและปลอดภัยให้กับทุกชีวิตอย่างมีคุณภาพเพราะ PEA เขาบริการครบวงจรโดยทีมงานวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพแถมมีสาขาให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศด้วยนะจะได้เลิกลังเลแบบนี้สักทีนะพ่อค่าไฟลดแถมยังรักโลก Do it now Green Power by PEAพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงน้อมนำหลักธรรมอันประเสริฐกันกรองเป็นหนังสือคู่มือชีวิตพร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์4 เล่มได้แก่หลักการชาวพุทธอริยสัจจภาวนา
หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์และแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังพระราชทานเป็นธรรมทานเพื่อทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาและเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาให้แก่ประชาชนผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดอ่านได้ที่ thammanava.net รู้ไหมว่าโรคพิษสุนัขบ้าติดต่อสู่คนได้และหากแสดงอาการแล้วไม่มีโอกาสรอดถูกสุนัขหรือแมวกัดข่วนหรือแม้แต่เลียบาดแผลอย่ารอช้ารีบล้างแผลด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาดแล้วไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับวัคซีนป้องกันจำไว้วัคซีนช่วยชีวิตได้โรคพิษสุนัขบ้าป้องกันได้ถ้ารู้ทันและไม่ประมาทอย่าชะล่าใจถูกกัดถูกข่วนถูกเลียบาดแผลรีบฉีดวัคซีนทันทีแสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายซากรถประจำทางสาย 206 ออกจากจุดที่เกิดเหตุรถไฟชนบริเวณจุดตัดทางรถไฟมักกะสันถนนอโศกดินแดงแล้วพร้อมเปิดการจราจรตามปกติสำนักงานเขตราชเทวีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายซากรถประจำทางสาย 206 บางนาบางเขนออกจากจุดที่เกิดเหตุรถไฟชนบริเวณจุดตัดทางรถไฟมักกะสันถนนอโศกดินแดงแล้วพร้อมเปิดการจราจร1ช่องทางจากถนนพระราม 9ไปยังแยกอโศกและเคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดการจราจรฝั่งที่เหลือนอกจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยยังส่งหัวจักรคันใหม่เข้ามายังจุดเกิดเหตุเพื่อทำการตั้งขบวนและลากจูงตู้สินค้าคอนเทนเนอร์รวมถึงหัวรถไฟคันที่ประสบอุบัติเหตุออกจากบริเวณทางตัดเพื่อนำไปตัดจอดและรอการตรวจสอบความเสียหายอย่างละเอียดที่โรงซ่อมรถโดยสารโรงงานมักกะสันหลังจากเคลื่อนย้ายยานพาหนะหลักที่กีดขวางเส้นทางออกไปได้แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยและฝ่ายโยธาได้เร่งเข้ามาทำความสะอาดพื้นผิวจราจรโดยการเก็บกวาดเศษปูนแผ่นปูนและชิ้นส่วนอะไหล่รถที่ตกกระจายอยู่เต็มพื้นถนนพร้อมทั้งใช้น้ำยาเร่งขจัดคราบน้ำมันเครื่องและน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่ผู้ใช้ทางพร้อมเปิดการจราจรให้ประชาชนได้กลับมาสัญจรตามปกติมาลิชโยรายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเตรียมเสนอบอร์ดประกันสังคมลดเงินสมทบประกันสังคมรับวิกฤตพลังงานและเงินเฟ้อเพื่อบรรเทาภาระแรงงานและนายจ้างในภาวะวิกฤตนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานเตรียมเสนอคณะกรรมการประกันสังคมพิจารณามาตรการลดเงินสมทบหลังรัฐบาลประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อปี 2569 นี้อาจสูงถึง 5% จากวิกฤตพลังงานที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นโดยขณะนี้ได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เนื่องจากต้องรอการพิจารณาของบอร์ดประกันสังคมนายจุลพันธ์กล่าวอีกว่ามาตรการดังกล่าวมีเป้าหมายช่วยลดภาระค่าครองชีพแรงงานและช่วยพยุงสถานประกอบกิจการไม่ให้กระทบต่อการจ้างงานพร้อมยอมรับว่าการลดเงินสมทบอาจส่งผลต่อเงินบำนาญในอนาคตแต่เห็นว่าการช่วยเหลือระยะสั้นในช่วงวิกฤตเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะแรงงานระดับล่างได้รับผลกระทบโดยตรงและเงินเพียงเดือนละ 5-600 บาทถือว่ามีความหมายมากทั้งนี้กระทรวงแรงงานยังเตรียมพิจารณามาตรการระยะกลางและระยะยาวเพิ่มเติมหากสถานการณ์เศรษฐกิจและพลังงานยืดเยื้อโดยอาจใช้กลไกด้านการจ้างงานและมาตรการช่วยเหลือต่างๆเพื่อประคับประคองทั้งลูกจ้างและนายจ้างไม่ให้ได้รับผลกระทบรุนแรงนิตยาคุณสิมรายงานกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นขยายหลักสูตรโคเซนสู่มหาวิทยาลัยไทยผลิตบุคลากรเทคโนโลยีขั้นสูงรองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตร้อยเอกหญิงภัตตารัตน์ทองสรวยกรรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงความคืบหน้าการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พัฒนาเศรษฐกิจใหม่ของรัฐบาลว่า
ล่าสุดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ได้ยกระดับความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นผลักดันขยายหลักสูตรโคเซนซึ่งเป็นโมเดลการศึกษาด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกมุ่งผลิตบุคลากรสายเทคนิคระดับสูงที่ปฏิบัติงานได้จริงตรงตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรมโดยขยายหลักสูตรในระยะที่ 2เข้าสู่สถาบันอุดมศึกษาของไทยเพิ่มเติมอีก 1-2 แห่งพร้อมทั้งผลักดันการรับรองหลักสูตรให้เทียบเท่ามาตรฐานของประเทศญี่ปุ่นเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงทั้งด้านอวกาศเซมิคอนดักเตอร์และซินโครตรอนต่อยอดสู่เครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่รวมถึงมิติด้านเทคโนโลยีอวกาศการใช้ดาวเทียมและระบบ IoT เพื่อเตือนภัยศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงานรู้ปิดรู้ใช้ร่วมใจประหยัดพลังงานจบข่าววิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลตลอดประวัติศาสตร์ของชาติไทยพระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นพลังศรัทธาทรงทำนุบำรุงและอุปถัมภ์ศาสนาให้เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยความดีงามศาสนาสอนให้คนไทยรู้จักคุณธรรมความดีและความสามัคคีช่วยประคองจิตใจในยามทุกข์เสริมพลังใจในยามเผชิญอุปสรรคเป็นรากฐานสำคัญของสังคมด้วยพระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์และศาสนาอันเป็นที่พึ่งทางใจคือพลังศรัทธาที่ล้อมรวมคนไทยทั้งชาติสู่ความมั่นคงสงบสุขและยั่งยืนตลอดไปร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์โอบูดาจ้าโอบูชอเปอร์เหมอซุงคาปอกว่าย้อจงโอดูธรรมาสถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์คนไทยทุกคนหากเจ็บป่วยเข้าข่าย 6 อาการฉุกเฉินวิกฤตถึงแก่ชีวิตใช้สิทธิ์ยูเซปรักษาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้ทุกที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพียงยื่นบัตรประจำตัวประชาชนแจ้งใช้สิทธิ์ได้ทันทีสอบถามเพิ่มเติมโทรสายด่วนสปสช1330ตลอด24ชั่วโมงอยากใช้สิทธิ์30 บาทรักษาทุกที่ที่คลินิกทันตกรรมเพียงสังเกตโลโก้30 บาทรักษาทุกที่ก็สามารถรับบริการอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนเคลือบหลุมร่องฟันเคลือบฟลูออไรด์ไม่เสียค่าใช้จ่ายใช้แค่บัตรประชาชนไม่ต้องรอคิวนานสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรสายด่วนสปสช1330จังหวัดเชียงใหม่ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนงดการเผาเพื่อลดปัญหาหมอกควันและมลพิษทางอากาศจากการเผาป่าและการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรตามประกาศมาตรการสำคัญเพื่อควบคุมการเผาในพื้นที่ต่างๆโดยไม่อนุญาตให้มีการเผาใดๆทั้งสิ้นเพื่อเป็นการลดมลภาวะจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 พฤษภาคม 2569หากจำเป็นสามารถลงทะเบียนขออนุมัติผ่านระบบไฟล์ดีและเบิร์นเช็คได้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกและปรับหรือทั้งจำทั้งปรับจังหวัดเชียงใหม่ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการขยะและเศษวัสดุทางการเกษตรเพื่อลดการเผาในอนาคตและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นในระยะยาวหากพบเห็นการเผาในพื้นที่ห้ามเผาหรือพบผู้กระทำความผิดสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ 053-112-808 หรือ 191 ตลอด 24 ชั่วโมง
าว่าบราวัฒมาปีใหม่อาทิตย์ตาจิงชามองบันยังไงอามุสาจังหวัดเชียงใหม่ควายมาปีใหม่ปากไก่ฝรั่งที่5ที่นี้ก็ปุ๊กควายยังว่า5 3次ที่นี้ซึ่งอีกคนอยู่ตรงนี้โฉดซึกูกว่ามาคืออาตุทัดโซดกกับปากกับเมียนเดสพิอาลุมีโดขยันโดอาชิปโดกสัตว์ความแบบดิต้มดังอาตุทัดโซบรังอาทิยาวพื้นที่ลิโตจางโงบันยังก็ยาระบบไฟดีควายมาอนุญาตอยู่ไม่คือมาคืออาตุทัดโซดงอาทิยังปีขวาวัวตุด2บันยังฝากเพื่อยังคือกลุ่มหมายละชัวยาชัวยาโซดงอาทิบ้างบันยังมาอาตุชัวอาตุเบียพะมัวโงบันยังอโวโทแจ้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหมอกควันอาทิยังคือฝุ่นละอองมาคือจังหวัดเชียงใหม่ยีเบอร์โทรโงบันยัง053อาทิยัง112808หรือมาโงบันยังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ก็ดีปีมาทีดีประกาศฝรั่งอันนี้ประกาศมาก็ตะวันเลยจะละฝรั่ง
顾，我记我把电视一直眼你过眼了，记不多咋个去做 KK， 我把他把的是哟耶耶。是个季节，阿姆罗呀你那过来忙我喽，我去是啦我啦自我，只是愿你做让我。说嘛姑，我记我把电视一直眼你过眼了，记不多咋个去做 KK， 我把他把的是哟耶耶，我们不是个季节。我去死了，我了自我，只是愿你做让我。你是自己喽哎，俺是你那我，俺年那我，你那你容我，年那年若的，你是你去啥的了？30岁的路街头，咱去偷了你，拿来包了你，其实今你若错着了你。
เสียขวาไปแล้วขวานี่แน่ถูกมุขวานีจีมงอ่ะลิสุงดูจะตัวขวาไปแล้วลิสุงปากกากุ้งไม่ยาทาจิ้มหมายสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่วิทยุว่าดูจะมองเพื่อยี่ระบุญา AM ยี่ความถี่เพื่อที่ตัวลี่ยาชิดโฉกขึ้นกว่าดูจะที่นี่ว่าฟิสิบัวหลายสุดยังไงยี่ชื่อเพลงเพื่อสวทเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์ดูอย่างงาในแนวเพื่อถูกมุขวานีเจโมที่โมแล้วมันจะหนีมุขวานีซาโมที่นี่มาหนีขวาด้วยในแนวที่ขวาที่โมลอที่ขวานาที่นี่ขวานี那日子多我小伙伴，人家那个什么啦，阿爸我嘛做出嘛的话嘛，我们呀，一黑说一排嘛，人家他妈里乌拉木拉嘛，这个但是我理啊嘛，人家他妈我们呀，你大姐。多年，而且我们呀一排嘛，叫我但是我后来呢，对以后一排嘛，那我们给不花去嘛个人家了，而是因南湖不花去嘛，后边南湖一堆的嘛和不花去那边呀，人家那个我们给。一小后我们在进我那去到一个嘛是年个吧，住吧，我人家一来拍，如当年我那户修嘛个，多嘛个哎，嘛的是我人家那个也不会修嘛个，人家和外里边个人家和一边过我修嘛个别人也和去过一些边面花天里修嘛个，我来天里打树打球嘛个，打球我们家木瓜嘛个。我和某个不过去嘛一下子嘛，最近人家来去嘛个，条边呀某个嘛和打，条边人家来不花打去，干业绩，你们呀妈妈。都给打抓，人家来干业绩，姐姐都给打抓，一些呢，一头混呗，也那是呗，我带你干业绩，人家那个某些当我们呢，我干业绩，一些别是，一些抓是，我有的一口我一个大呢，一抓干业绩，条边呢人家咧苦呢干业绩，人家和有的态度了别呀，是啥嘞，我干业绩我们来抓不少，一来配合去呢我一我但是我以前但是我求佛个呢个抓住的，比方人家，但过是当我们呢干业绩一些别是一些抓是嘛个。一平面一对你接的我母亲，而且我们呀以后我抓来入的那么的话嘛，我和的个干娘嘛一些在别的话嘛，一些呢我和我一来拍我这个的嘛个一些来过干娘我的嘛也是的个抓住的东以后你还个抓住一下，对，那个别怎么一干娘一下入门一上嘛是呢。一家他是我一那么的话嘛，抓白的话嘛，除掉你抓住家干一家，一专门那么的话嘛，除那个你干一家，人家你打我们呢，你打过我和多大个，一干一是我。我个么呢？叫你多大个？那啥吃些的没提头人吃的话，你大个你多大个？的你也来不花去个，人家来不花去个呗。以后我一下边咋来呗？我但是我破了股一平面有的俺们家人家来干年个，的干年的怎么我们家人家来，你把那子我来家是嘛？一下边是他我边在接，我下瓜，比话我下也提去个，也不来嘛破了嘛拿了我们家，我和也来入多个人过了嘛。一平面我但是我不会去我别在节目的我人家他妈我来嘛破了我们家我和一下的路去里人我人家他妈我来破了拿都提了过去了小伙我
是或者我人家那个阿把什么做什么的话嘛，我们呀啊我一果是说一排满吧啊人家里嘛也啦他说一彼此一是啦乌拉木拉哈哈里嘛人家那个一米库不花去啊我下当年我里全过来也啦啊啦提了把个提不个本来嘛是呢我来拍出么的话嘛建议噶我和人家俩阿里他一米库啊我嘛一米里抓过来嘛去嘛哈他那个我嘛里库一米库个边呀啊我但是我人家他妈是多个人啊我但是我破了去阿嘛是人家一个就一破了过啊提里马个边呀以后啊我阿里跨过来一下我打去以后不花去里提里我里么给别花我提里个我边呀以后别光啊阿爸阿妈啊大阿里别个是呢嘛是呢么过光马个以后啊我里别过来去书记一下读书记啊人家俩一爸爸一妈妈俩我都没都估计啊阿嘛是我辛苦啊可是可爸爸都估计啊个因为培训我日子我是大年都估计那个阿嘛是呢是那个我都没过的人家来派我入个人可是可把我都没接人家一些过边呀我可是可把我些苦啊的小都过我们呀个一欧么我阿拉讲嘛也是大年的的来派来面的多个人些过边呀一次拍来拍的嘛和如多大多古，而且我们我和人家把铁里加个，而且我们木瓜铺马个，人家那个过去嘛一起过一过去在铁里铺马个。人家来带我们我那个我带你大家，我头个ali身边个一比抓些，等于很多抓些，带了你马个来你个马个，不花去马个，是你马个啊，木瓜抓我们别话人家以后你们这个嘛对你我们如何一平面是多个人来你个马个，而且我们干年马个，啊里边在一边，俺们是呢一边，还是呢里边人家来一你还多以后40度，一表度一厚度不少，那么这是我和如何别话把几带了你平面。别人嘛是人来挂平面，别人没办，嘛是人在一办，天里行嘛了，人家两个一排嘛，一个是说，如嘛某一个人，吃都多来平面的人，某个半年嘛里边个人哎，天一干年嘛个小伙不，人家来天里不花钱嘛，干年嘛个，嘛起嘛哈天里。你嘛绿的天里一嘛，我们人家和就组合哈乌拉木拉啊是或者不。
说话我啊动物那前面边吧啊主要是出来听我在我如果没我出来听我发什么啊今麦天把我啊去别个啊去here啊都个什么人那面个啊个的出没出那里不着嘛想哈咋的是我拿我票啊想哈嘛做人拿我票啊今麦天把我啊说就在个大嘛一笔也一嘛到个别个瓜树和那么把这把面家属我去讨过个那把那子一起和个啦他妈但是我和一起嘛还是提子不都提子个啦啊小话我啊多半嘛提我出家摸和吃完下我提多啊咱俩和个人入门入习个啦他个别个嘛俺家东口上那错一亩一三十亩喜欢那边今嘛我家说他火火他出来啊如明显是下都今嘛把自己把嘛了家别别家你是大都阿妈阿都快把来摸呀说是怕妈咪也说来投别个053-112-236 ที่มาเคยย้ายไปสควที่ยาศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหมอกวันยิ่งเสียไฟป่าอาตุกูที่มาที่ป้ามาแล้วกว่าจะมาชื่อจะกูแต่ชัวปีมาแบบมาฝรั่งอ่ะtí nhỉ ngà thế mà thì sẽ hơi và thế thì mà sơ ta chính xác ngặt mà vừa thì thu liên ngà za ni shi số vốn za số ngọ za chi số bao giờ thế nhà sơ ta vàng mà sao ngô mấy nhà thì thu liên ngà yêu vật tư ngọ yêu học vật tư thì đồ lâu ngà cứ vụ chẳng mà sao bao giờ bao ngày bao giờ sử dụng có bao giờ thu liên mà nhà cô làm sinh nhật anh nhà cô làm sinh nhật anh là nhà 30% ngọ 30% thì liền miễn là bớt rồi chính thì cũng mang thì bao nhiêu nhà mà sao ngô mấy nhàราคายิบบ่เคยติดกับตัวมาเชื่อโหชงงานมาว่ายี่เกรดไงยี่เสือราชไงแล้วก็เสือเบียร์แล้วก็เสือข้าวงานที่บ้านไม่ที่มันจะทุเรียนดูเสือแบบที่กลุ่มมิชาชีงอที่ว่ายิบเพจงอฟีบูยิบปอที่ชาดูแลยังคือทุเรียนที่เรียกกู้วูจ่าเสียชงงานย่าวูจ่ามางงบ่คือยิบฝึกโหบ่คือคือผีแย่ชงงานสวยสมมติว่าที่กิโลมาที่เฮีย10次แบบมาว่าอธิบายยาวอย่างมาคือที่กิโลมาคือ10次吧10次吧ที่เฮียบาว่าอีเพื่อพี่ยังไงอธิบายก็มันยังเอาทุเรียนว่าจะส่งไปไงพามุลไปคือเอาที่ชอลีสายยังไงเอาลงมาใจยิ่งมากูยิ่งมาตัวสอยยิ่งไงสุดท้ายแบบว่าโอ้ไปเด็กทุเรียนคือมาว่างทุเรียนว่าบางคนคือ一股子里往嘛是喜欢人家考虑和ทุเรียนสารไปหามาส่งฝรั่ง喜欢ที่บางมันยังที่ยาตันหนูไซเบอร์CAB ที่ยาที่ไม่ใช่ที่พูดว่าการยาสุกว่าที่การสุยาที่เจ๊งตีถึงมาจามุงมาใส่ไปฟิบุยุปองขึ้นยางที่ทุเรียนว่ามาที่นี่ที่ฟิบุเลยมันชอบท้าวติดต่อตรงIG ตรงไลน์ที่ใช้ไงที่ระบบออนไลน์ว่ายางอันละมาถ้าฉันไม่เชื่อไงจะเสื้อหรือสีผีแย่แบบขวาเงมาคือที่ชอบเลี้ยววัวมาถ่ายเยอะแต่ที่เลยจ่ายเงี้ยโอ้ทำไมเสียงหัวผีก็ผีแย่มาหัวเป็นยังไงอยู่ยังกับกูเงี้ยกับเชี่ยงกันทำไมผีมาคือหลับโซ่ติดใต้มาคือจนจมมาไงที่ก็ติดกว่าไม่คือที่ก็ติดกว่าเนี่ยคือโอ้ยมากูเงี้ยไงที่ชอบเลี้ยวบอกโอ้ก็มาคือไงยังไงที่ควายเนี่ยคือเอาแท้เหมือนสุรุก็คือกลุ่มมิชาชีคือที่เลยก็มาคือก็จะว่ามันไงที่ชอบยุ่งอาจจะเป็นอย่างนั้นมาทำมาแจ้งตัวอย่างมาคือแต่ก็จะใช้อย่างคือถาวรไม่ใช่ยี่ผีเยอะคืองมาแต่กับกูยิงกับเชงมาอย่างคือมาที่แจ้งตัวอย่างอาจจะเป็นว่ามันชอบมาสักคือเอารายการลิสโมดูจะมังยี่เวลายี่จี๋อกูแล้ว
我是好他วิทยุนะจ๊ะส่ง来说的说那个คือหมอนั่นละคือ就是怎么负责是的个呀我应该那在别的个ตัวจริงที่จะครับมาสั่งไปให้งานหลายพื้นที่ที่ก็ต้องไปมีราคาเยอะมาใส่ไปถ้าเจ้ามาว่าเฮงสมมติตัวอย่างคือหมกกว่าคือในศึกษางาลานี่มันเคยจะยาบ่คือมือหาเรียบ้างช่วงอันนี้ไปได้ช่วยของไปช่วยกันทุกอย่างพอแบบช่วยกันเท่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาจังหวัดน่านลำพูนลำปางเชียงใหม่คือฝาละไปเชียงไงบางครั้งจะมาช่วยของอันนี้เป็นยังที่ที่ความหมดเลยความช่วยของเอาไว้การลิซึ่งว่าเฮงเนี่ยบ่คือฉุบ่ควรจิมื้อที่ควรดูที่หมู่แล้วบ่เฮงนี่บ่ควรนี่3โมงนาทีเนี่ยควรนี่คือนาเนี่ยซะที่นี่เลยตัวอย่างว่าสิเขาได้คือบ่โมงที่บ่เฮงนั่นคือทัศน์เนี่ยที่เอาที่บ่เฮงที่ที่ความหมดเลยความขวาสวัสดีครับกูโชนะฮาบิติโลฮาโชนะโซเลโซเธอโคเชปิโลโคเชปิลาฮันยีวา否则是则可以呢否则的口是的楼不听你那话表情，要夸自本把木皮娃，那片那米马做那，我在寻找点么样，对吗？走里平我，哈普你比拉达。阿爸阿妈爸妈来自这个是花上我，日日娘娘马吉吉，不说莫说阿下来走这个的，热血点我。这体力肌肤拉你，这都做嘛做里皮呀？你手托的啥的下子，里皮提妈妈皮那么阿下个那个，走发生了。那片那米马做那，我在寻找点么样，怎么走里平我，哈普你比拉那，阿爸阿妈爸妈来自这个是花上我。马吉吉，不说莫说阿下来走这个的，热血点我，阿这体力肌肤拉你，这都做嘛做里皮了，你手托人啥头下头。一皮提妈妈皮那么阿下个那个，走过生呢。
le yin agama mani pel
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้นายกรัฐมนตรีสั่งเร่งตรวจสอบสาเหตุอุบัติเหตุรถไฟชนรถเมล์บริเวณแยกอโศกที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต8รายและบาดเจ็บอีกกว่า30รายรัฐบาลร่วมกับภาคเอกชนเร่งพัฒนาระบบโลจิสติกส์และเสริมความมั่นคงทางอาหารเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของไทยผู้นำสหรัฐอ้างว่าอิหร่านแสดงความสนใจที่จะบรรลุข้อตกลงสันติภาพเพื่อหยุดสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลางกุลวุฒิวิทิสารเตรียมพบกับอันเดอร์สแอนทอนเซนในการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์500 Toyota Thailand Open รอบชิงชนะเลิศวันนี้ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวนายกรัฐมนตรีสั่งเร่งตรวจสอบสาเหตุอุบัติเหตุรถไฟชนรถเมล์บริเวณแยกอโศกที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต8รายและบาดเจ็บอีกกว่า30รายนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์อุบัติเหตุรถไฟชนรถเมล์บริเวณแยกอโศกพร้อมกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลผู้บาดเจ็บกว่า30รายอย่างเต็มที่ส่วนผู้เสียชีวิตต้องเร่งพิสูจน์อัตลักษณ์ผู้เสียชีวิตและคืนร่างให้กับครอบครัวรวมถึงเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสียให้ได้มากที่สุดพร้อมยอมรับได้มีการดูภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุแล้วโดยเห็นว่าไม่ควรมียานพาหนะใดๆจอดคร่อมทางรถไฟจึงต้องเร่งตรวจสอบเรื่องการแจ้งเตือนก่อนถึงทางรถไฟรวมถึงความเร็วรถไฟและข้อมูลทุกด้านผมก็ดูวิดีโอคลิปมาเหมือนกันก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ควรมียวดยานพาหนะใดๆที่จอดคร่อมรางรถไฟอันนี้เราว่ากันตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปนั่งเร่งสอบสวนคำถามของผมเหมือนกับคำถามที่น้องประชาชนที่สงสัยทุกคนเพราะมันผ่าน2จุดตัดมาซึ่งมีระยะห่างประมาณไม่ถึง1กิโลนะฮะทำไมไม่มีการแจ้งทำไมไม่มีการเตือนว่ามีรถคล่อมอยู่เพราะว่าไอ้แยกนี้ก็รถมันก็ติดทั้งวันนะฮะก็ต้องไปดูว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ทำไมไม่เคยมีเหตุเช่นนี้ทำไมมีเหตุในวันนี้มันมีอะไรที่มันต่างกันนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า
กระทรวงคมนาคมจะมีการตรวจสอบทั้งส่วนของรถไฟและขสมกเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่ามีความบกพร่องที่บุคคลใดส่วนตำรวจจะเป็นผู้รวบรวมหลักฐานดำเนินคดีต่อไปยืนยันเหตุการณ์นี้จะต้องมีผู้รับผิดชอบและจากอุบัติเหตุครั้งนี้จะนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดและรัดกุมมากยิ่งขึ้นซึ่งได้สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งจัดทำแผนแก้ไขปัญหาบริเวณจุดตัดที่เกิดเหตุและจุดเสี่ยงอื่นๆโดยให้บูรณาการความร่วมมือกับทางกรุงเทพมหานครและต้องนำเสนอแนวทางแก้ไขที่ชัดเจนให้ทราบภายในวันพุธนี้ใครผิดก็ว่ากันตามผิดไม่มีโยนนะครับในส่วนของรถไฟก็ไปดูว่ารถไฟผิดตรงไหนดำเนินการอย่างไรรถเมล์ผิดตรงไหนไปดำเนินการอย่างไรในส่วนของคดีก็เป็นส่วนของคดีตัวกระทรวงเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินว่าใครผิดหรือใครถูกต้องเป็นตำรวจที่เขาเป็นคนดูสำนวนดูองค์ประกอบโดยรวมดูองค์ประกอบรอบข้างดูพยานหลักฐานแล้วก็มาเขียนสรุปว่าใครเป็นคนผิดใครผิดก็คือดำเนินการตามนั้นด้านนายอนันต์โพนิ่มแดงรักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.กล่าวว่าได้เร่งช่วยเหลือและจัดรถรับส่งผู้โดยสารที่ตกค้างบริเวณสถานีหัวลำโพงไปยังปลายทางให้เรียบร้อยสำหรับสาเหตุของอุบัติเหตุนั้นพบว่าเครื่องกั้นถนนบริเวณจุดเกิดเหตุเป็นระบบที่ต้องใช้พนักงานในการกดปุ่มควบคุมซึ่งในจังหวะดังกล่าวพนักงานไม่สามารถนำไม้กั้นลงมาได้เนื่องจากมีรถยนต์จอดค้างอยู่บนพื้นที่ขอบทางรถไฟในระยะ5 เมตรประกอบกับขบวนรถไฟ2126ที่แล่นเข้ามาไม่สามารถหยุดรถได้ทันจึงทำให้เกิดการชนขึ้นขั้นตอนหลังจากนี้รฟท.จะดำเนินการสอบสวนพนักงานขับรถไฟและเจ้าหน้าที่ควบคุมเครื่องกั้นอย่างละเอียดรวมถึงถอดข้อมูลจากกล่องบันทึกความเร็วของขบวนรถเพื่อตรวจสอบการทำงานทั้งหมดเหตุการณ์เดี๋ยวคนต้องสอบสวนครับหลักการถูกต้องครับถ้ากรณีที่เครื่องกั้นถนนยังลงไม่เรียบร้อยนะครับสัญญาณอนุญาตจะยังไม่สามารถที่จะให้กับพขร.หรือพนักงานขับรถขับได้ครับแต่พนักงานขับรถจำเป็นที่จะต้องจอดที่ขอบถนนครับแต่ต้องไปดูสอบสวนเรื่องของตัวกล่องดำนะครับว่าเขาจอดหรือไม่อย่างไรนะครับส่วนของความรับผิดชอบและการเยียวยาผู้ประสบภัยนั้นนายกิตติการจอมดวงจารุวรพลกุลผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกเปิดเผยว่าขสมกได้จัดทำประกันภัยไว้กับบริษัทเมืองไทยประกันภัยรวมถึงมีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเพื่อให้ความช่วยเหลือบุคคลภายนอกอย่างครอบคลุมโดยมีกรอบวงเงินเยียวยาสำหรับกรณีเสียชีวิตเบื้องต้นอยู่ที่ 1,500,000 บาทต่อรายส่วนกรณีผู้ได้รับบาดเจ็บจะมีค่าช่วยเหลือเบื้องต้นประมาณ 80,000 บาทและครอบคลุมวงเงินสูงสุดถึง 500,000 บาทโดยขสมกจะเร่งรัดขั้นตอนการเตรียมความพร้อมเพื่อเยียวยาและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยทุกคนอย่างเร่งด่วนที่สุดปฏิพล สัทธพรหมารายงานรัฐบาลร่วมกับภาคเอกชนเร่งพัฒนาระบบโลจิสติกส์และเสริมความมั่นคงทางอาหารเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของไทยนายอนุทินชาญวิรากูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าจากการหารือร่วมกับผู้บริหารระดับสูงจากภาคธุรกิจ10 กลุ่มอุตสาหกรรมทางภาคเอกชนเสนอให้รัฐบาลเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์และเส้นทางขนส่งสินค้าปรับปรุงระบบคมนาคมทางรางลดอุปสรรคด้านกำแพงภาษีเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของไทยรวมถึงเสนอให้ยกระดับภาคเกษตรและส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารซึ่งถือเป็นจุดแข็งสำคัญของไทยท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจโลกในปัจจุบันนอกจากนี้ยังเสนอให้เร่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟส่วนที่ยังขาดการเชื่อมต่อหรือ missing link เพื่อเชื่อมโยงระบบขนส่งไปยังชายฝั่งตะวันตกและประเทศเพื่อนบ้านและอาจนำไปสู่การต่อยอดการพัฒนาโครงการ Land Bridge ในอนาคตซึ่งรัฐบาลยังอยู่ระหว่างการศึกษาโครงการ Land Bridge ทั้งด้านความคุ้มค่าและศักยภาพในการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางคมนาคมและเศรษฐกิจของภูมิภาคเมื่อวานใช้เวลา2 ชั่วโมงก็ได้รับฟังความเห็นข้อเสนอแนะจากบรรดาผู้ประกอบการภาคเอกชนเขาก็อยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องของเส้นทางขนส่งสินค้าเรื่องโลจิสติกเรื่องกำแพงภาษียกระดับเกษตรกรให้มากที่สุดเพราะเราความมั่นคงด้านอาหารของเราถือว่ายืนหนึ่งที่เราก็ต้องมาเน้นทำให้เรามีความเข้มแข็งด้านนี้ด้านนายเอกนิติธรรมประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าหลังจากรับฟังข้อเสนอแนวทางขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคเอกชนที่เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งปลดล็อกอุปสรรคทางกฎหมายโดยเฉพาะความล่าช้าในการออกใบอนุญาตการจัดการที่ดินสาธารณะและเสนอจัดตั้งศูนย์ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันอย่างเป็นรูปธรรมรัฐบาลเตรียมขับเคลื่อนนโยบายผ่านกลไก 4T ได้แก่ Target มุ่งเป้าชัดเจน Transition เปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด Transform ปฏิรูปทักษะคนและเทคโนโลยีและ Together ทำงานร่วมกันเพื่อให้ข้อเสนอเกิดผลเป็นรูปธรรม
เดี๋ยวเราจะใช้ขับเคลื่อนโดยกรอ.จะเอาภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วยกัน เพื่อเอาเนื้อหาที่คุยกันมาขับเคลื่อนต่อหัวใจสำคัญคือเอกชนพร้อมร่วมลงทุนเพราะฉะนั้นการร่วมลงทุนรัฐเอกชนจะมีความสำคัญมากก็ผมคิดว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยผมว่าภาครัฐกับเอกชนต้องร่วมมือกันขณะเดียวกันภาคเอกชนยังแสดงความห่วงใยต่อภาวะเงินเฟ้อและค่าครองชีพที่กระทบประชาชนฐานรากและผู้ประกอบการ SME โดยเน้นย้ำว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจต้องมีการกระจายผลประโยชน์สู่ภูมิภาคอย่างทั่วถึงเช่นด้านคมนาคมภาคเอกชนเสนอให้รัฐเร่งพัฒนาท่าเรือระนองเพื่อลดความแออัดจากด่านชายแดนและเร่งก่อสร้างเส้นทางรถไฟส่วนต่อขยายหรือ Missing Link ระหว่างจังหวัดชุมพรและระนองเพื่อเชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่งทางใต้และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาวต่อไปปุริมปัสโสภาภาครายงานนายกรัฐมนตรียืนยันจะเดินหน้าปราบปรามทุจริตอย่างต่อเนื่องโดยใช้หลักปิดชื่อถือพฤติกรรมดำเนินการผู้กระทำผิดตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงกรณีที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือกกร.ร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดเผยผลสำรวจความโปร่งใสและจัดอันดับหน่วยงานรัฐ10แห่งที่เสี่ยงเรียกรับสินบนสูงสุดโดยยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการปราบปรามทุจริตอย่างจริงจังและต่อเนื่องพร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับขบวนการผิดกฎหมายต่างๆทั้งการปราบปรามขบวนการหลอกลวงออนไลน์การค้ายาเสพติดการพนันผิดกฎหมายการค้ามนุษย์และเครือข่ายผู้มีอิทธิพลโดยรัฐบาลใช้หลักปิดชื่อถือพฤติกรรมคือไม่พิจารณาว่าเป็นบุคคลใดแต่หากพบการกระทำความผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมเช่นกรณีการสวมสิทธิ์ในจังหวัดเชียงใหม่ที่ไม่ได้ดำเนินการเพียงรายบุคคลแต่มีการขยายผลไปถึงขบวนการทั้งหมดรวมถึงการจัดการผู้มีอิทธิพลและนอมินีในหลายพื้นที่เช่นเกาะพะงันและเกาะสมุยซึ่งสะท้อนถึงความจริงจังของรัฐบาลในการแก้ปัญหาทุจริตผ่านการบังคับใช้กฎหมายและการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดอย่างจริงจังทุกคนเป็นห่วงเรื่องคอร์รัปชันโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลสังเกตได้นะครับว่าตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเป็นไปด้วยความเข้มงวดเด็ดขาดก็ได้เห็นอยู่การปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายสแกมเมอร์ยาเสพติดบ่อนการพนันค้ามนุษย์ในทุกๆเรื่องยืนยันได้เลยว่าของเราทุกๆเคสดำเนินการด้วยข้อกฎหมายรัฐบาลยืนยันความจำเป็นของการใช้พระราชกำหนดกู้เงิน 400,000 ล้านบาทเพื่อแก้ไขปัญหาผลกระทบค่าครองชีพประชาชนอย่างเร่งด่วนคาดว่าโครงการคนละครึ่ง plus จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการคุยให้เคลียร์กับโฆษกทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ชี้แจงประเด็นพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาผลกระทบจากสถานการณ์วิกฤตด้านพลังงานและสร้างการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานของประเทศหรือพรก.กู้เงิน 400,000 ล้านบาทโดยยืนยันถึงความจำเป็นในการดูแลค่าครองชีพของประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้นจากราคาต้นทุนพลังงานที่กระทบกับทุกคนรัฐบาลต้องดูแลประชาชนทุกกลุ่มภายใต้งบประมาณที่จำกัดและสถานการณ์เศรษฐกิจโลกจากผลกระทบของสถานการณ์ในตะวันออกกลางทำให้ราคาต้นทุนพลังงานพุ่งสูงถือเป็นเรื่องเร่งด่วนของประเทศและเป็นการช่วยเหลือประชาชนแบบมีเป้าหมายโดยเฉพาะการดำเนินโครงการไทยช่วยไทย plus ที่รัฐบาลจ่าย60ประชาชนจ่าย40ที่ช่วยเหลือประชาชนได้กว่า30 ล้านคนรวมถึงการช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภาคการเกษตรกลุ่ม SME ภาคการขนส่งการส่งเสริมให้ใช้พลังงานสะอาดและพลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนส่วนโครงการคนละครึ่ง plus คาดว่าจะเปิดลงทะเบียนวันที่ 25 พฤษภาคมและเริ่มใช้ได้ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชูจันทบุรีโมเดลยกระดับคุณภาพทุเรียนไทยเพื่อรักษาคุณภาพและสร้างความเชื่อมั่นผลไม้ไทยในตลาดโลกนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าจังหวัดจันทบุรีถือเป็นเมืองหลวงแห่งผลไม้ของประเทศซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมสนับสนุนเกษตรกรอย่างเต็มที่เพื่อร่วมกันยกระดับการผลิตให้มีความมั่นคงยั่งยืนโดยมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการในพื้นที่เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรอย่างแท้จริงโดยมี4นโยบายสำคัญภายใต้จันทบุรีโมเดลที่จะเป็นต้นแบบในการจัดการทรัพยากรภาคการเกษตรอย่างเป็นระบบโดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพดินที่จะเป็นปัจจัยหลักในการลดต้นทุนและเพิ่มคุณภาพผลผลิตพร้อมส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนปุ๋ยเคมีและส่งเสริมรักษามาตรฐานคุณภาพ GAP และ GMP ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลอย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างสถิติการส่งออกที่มั่นคงต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าสายโดรนต้องรู้รัฐบาลยกระดับมาตรการใช้โดรนครั้งใหญ่เริ่มใช้ 17 พฤษภาคมนี้กฎใหม่กำหนดให้ผู้บังคับโดรนต้องผ่านการอบรมขึ้นทะเบียนโดรนทุกลำและขออนุญาตบินผ่านระบบออนไลน์ก่อนใช้งานโดยเฉพาะการบินเชิงพาณิชย์ถ่ายทำสำรวจหรือบินในพื้นที่เฉพาะต้องผ่านการประเมินความเสี่ยงจากกพท.ก่อนนอกจากนี้ยังเพิ่มระบบติดหมายเลขทะเบียนบนตัวโดรนเพื่อให้ตรวจสอบและติดตามได้ง่ายขึ้นรัฐบาลย้ำว่าพร้อมสนับสนุนการใช้โดรนในภาคธุรกิจการเกษตรและเทคโนโลยีแห่งอนาคตแต่ต้องควบคู่กับความปลอดภัยมาตรฐานสากลเพื่อการใช้งานอย่างยั่งยืนสื่อสารภารกิจรัฐบาลกับลลิดาเครือวัฒนารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เมื่อโลกเปลี่ยนคนต้องปรับทักษะใหม่ที่เป็นกุญแจสู่อนาคตโลกเปลี่ยนเร็วขนาดนี้เราจะตามทันนี่นะทันสิแค่ไม่หยุดเรียนรู้เพิ่มทักษะใหม่ใช้เทคโนโลยีให้เป็นเราต้องเริ่มยังไงอะก็เริ่มจากตัวเรานี่แหละคิดเป็นทำเป็นรู้เท่าทันสื่อและมีคุณธรรมไงล่ะพัฒนาคนไทยให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ใส่ใจเรียนรู้สู่อนาคตที่ยั่งยืน7:16 นาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับสถานีโทรทัศน์ BFM TV ของฝรั่งเศสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นที่ระบุว่าอิหร่านแสดงความสนใจที่จะบรรลุข้อตกลงสันติภาพเพื่อยุติสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลางที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีทรัมป์เตือนว่าอิหร่านต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมากหากปฏิเสธที่จะบรรลุข้อตกลงดังกล่าวทั้งนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานายอับบาสอารักชีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านเปิดเผยว่าทางการอิหร่านได้รับข้อความจากรัฐบาลสหรัฐที่บ่งชี้ถึงความเต็มใจที่จะเริ่มการเจรจาสันติภาพรอบใหม่กับอิหร่านแต่นายอารักชีเน้นย้ำว่าการขาดความไว้วางใจคงเป็นอุปสรรคต่อการเจรจาดังกล่าวนายซูฮาอิล มูฮัมเหม็ด อัล มาสรูอีรัฐมนตรีพลังงานของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE เปิดเผยผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X เมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่ระบุว่าการที่ UAE ตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นสมาชิกองค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือ OPEC และ OPEC Plus ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของ OPEC กับพันธมิตรผู้ส่งออกน้ำมันนอกกลุ่มตั้งแต่วันที่1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นไปตามวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจของประเทศ
ไม่ใช่เหตุผลทางการเมืองและไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกอย่างใดระหว่าง UAE กับพันธมิตรนายมาสรูอียังให้คำมั่นว่ารัฐบาลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังคงมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่จะเดินหน้ารักษาเสถียรภาพของตลาดพลังงานต่อไปทั้งนี้การที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ถอนตัวออกจากสมาชิกกลุ่มโอเปกถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ต่อกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันขณะที่วิกฤตพลังงานรุนแรงที่เกิดขึ้นจากสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลางได้เผยให้เห็นถึงความขัดแย้งกันในหมู่ประเทศแถบอ่าวเปอร์เซียกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF และสำนักงานความมั่นคงแห่งอิสราเอลหรือซินเบตออกแถลงการเมื่อวานนี้ยืนยันว่านายเอสเซดีนอัลฮัดดัดผู้บัญชาการของกองทัพน้อยอันกัสตัมของกลุ่มติดอาวุธฮามาสเสียชีวิตจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองกำลัง IDF ในเมืองกาซาซิตี้ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยนายอัลฮัดดัดเป็นหนึ่งในผู้ที่วางแผนให้กลุ่มฮามาสบุกโจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2566 ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,200 รายขณะเดียวกันพลโทเอลซามีผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันอิสราเอลให้คำมั่นว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลจะยังคงดำเนินการปฏิบัติการกำจัดสมาชิกกลุ่มฮามาสทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สังหารหมู่ในอิสราเอลต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซุปเปอร์500โตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น2026ที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศวิวกุลวุฒิวิทิตสารมืออันดับ2ของโลกเอาชนะโจเทียนเฉินมืออันดับ6ของโลกจากไชนีสไทเป2-0เกม21-7และ21-19ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอันเดอร์สแอนทอนเซนมืออันดับ3ของโลกจากเดนมาร์กในวันนี้ส่วนหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศพิงค์พิชชามนโอภานิพัฒน์มือ27ของโลกต้านความแข็งแกร่งของอากาเนะยามากุชิมืออันดับ3ของโลกจากญี่ปุ่นไม่ไหวแพ้ไป0-2เกม11-21และ15-21หยุดเส้นทางไว้ที่รอบนี้ด้านคู่ผสมบาสเดชาพลภัววรานุเคราะห์กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ3ของโลกแพ้จูยี่จุนกับหลี่เฉียนคู่มืออันดับ45ของโลกจากจีน1-2เกม17-21 21-10และ18-21หยุดเส้นทางไว้ที่รอบนี้เช่นเดียวกันเทนนิสอาชีพชาย M15 รายการ ITF Men World Tennis Tour และเทนนิสอาชีพหญิง W15 รายการ ITF Women World Tennis Tour ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศอัญชิสาฉันทะมือวางอันดับ2ของรายการเอาชนะจางจุนฮาน2-0เซต7-6ไทยเบรก7-5และ6-1ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอีคยองซอจากเกาหลีใต้ต่อไปขณะที่ชายเดี่ยวกาศิริสำเร็จมือวางอันดับ1ของรายการแพ้แอนตันเชฟจากนิวซีแลนด์1-2เซต4-6 6-1และ3-6ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายธีรพัฒน์ปรือทองตัวรุกทีมชาติไทยวัย19ปีของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรฉลองการมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกด้วยการทำ2แอสซิสต์ช่วยให้ต้นสังกัดบุกชนะฟุกุชิมะยูไนเต็ด3-0ในศึกฟุตบอลเมจิยาสึดะ J2JT ฤดูกาลวิสัยทัศน์ลีก100ปีส่งผลให้ซัปโปโรเก็บเพิ่มเป็น31คะแนนขยับขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงของตารางขณะที่ผลงานส่วนตัวของเจ้าเปาในฤดูกาลนี้ลงสนามไปแล้ว9นัดทำไป1ประตูกับอีก4แอสซิสต์ปุริมพัฒน์สอนการรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันฉบับที่9
ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นอีกทั้งควรดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมามีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วยพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสาครภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 4:43 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร1เซนติเมตรและเวลา 20:33 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร38เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 0:59 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง38เซนติเมตรและเวลา 13:57 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง79เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตและกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:38 นาที1 นาทีกับกปท.มาตรฐานการขับขี่ที่ปลอดภัยผู้ขับขี่ต้องมีสายตาที่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆบนท้องถนนและข้างทางได้อย่างน้อย85%ของสายตาปกติและต้องมีลานสายตาคือบริเวณทั้งหมดที่มองเห็นเมื่อเพ่งตรงไปข้างหน้ากว้างไม่น้อยกว่า140องศารวมทั้งไม่ตาบอดสีหรือสายตามองเห็นกลางคืนได้ช้ากว่าปกติเพราะนั่นจะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุการขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถประเภท5ปีจึงต้องผ่านการทดสอบสายตาเพื่อความปลอดภัยในการขับรถนอกจากนี้ผู้ขับขี่ควรระวังจุดที่มักเกิดอุบัติเหตุระหว่างการขับขี่ด้วยซึ่งมีอยู่6จุดได้แก่รถที่มาจากด้านข้างรถที่อยู่ด้านหลังรถที่กำลังเตรียมแซงรถที่กำลังจะขับแซงรถที่มาจากด้านข้างและรถที่วิ่งสวนทางมาดังนั้นผู้ขับขี่จึงควรทดสอบสายตาให้พร้อมสำหรับการขับรถยนต์ด้วยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าสนามหลวงสนามหลวงเป็นสนามขนาดใหญ่อยู่หน้าพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เป็นทุ่งโล่งใช้เป็นที่ตั้งของงานพระเมรุเผาศพเจ้านายคนยุคก่อนจึงเรียกว่าทุ่งพระเมรุในรัชกาลที่3โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้เป็นที่ทำนาถึงรัชกาลที่4โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้เป็นสถานที่สำหรับจัดพระราชพิธีพืชมงคลและพิรุณศาสตร์และทรงออกประกาศในพุทธศักราช 2398 ห้ามเรียกชื่อทุ่งพระเมรุให้เรียกเป็นท้องสนามหลวงในรัชกาลที่5โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้เป็นที่ประกอบพิธีต่างๆครั้นในรัชกาลที่9รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามได้ใช้สนามหลวงเป็นที่จัดตลาดนัดต่อมาในพุทธศักราช 2525 ได้ย้ายตลาดนัดไปที่สวนจตุจักรจนถึงปัจจุบันผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนความเป็นมาของชาในประเทศต่างๆตอนที่ 5ในประเทศแถบแอฟริกาชาได้แพร่หลายเข้าไปครั้งแรกในประเทศมาลาวีในคริสต์ศักราช 1878 ต่อมาได้มีการนำพันธุ์ชามาปลูกที่ประเทศเคนยาในคริสต์ศักราช 1903 ตามสัดส่วนการผลิตและบริโภคชาทั่วโลกชาดำมีปริมาณการผลิตและบริโภคมากที่สุดคิดเป็นร้อยละ 78 ของชาทั้งหมดนิยมบริโภคในประเทศแถบตะวันตกรวมทั้งอินเดียส่วนการผลิตชาเขียวคิดเป็นร้อยละ 20นิยมผลิตและบริโภคกันมากในประเทศญี่ปุ่นและจีนและอีกร้อยละ 2ที่เหลือเป็นชาอู่หลงซึ่งผลิตและบริโภคกันมากในจีนตอนใต้และไต้หวันประเทศที่ผลิตชามากที่สุดได้แก่จีนอินเดียเคนยาศรีลังกาตุรกีเวียดนามและอินโดนีเซียติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube Line และ Instagram @สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th การปฏิบัติราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นงานใดส่วนใดในตำแหน่งหน้าที่ใดก็ล้วนมีผลต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนทั้งสิ้นข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับไม่ว่าจะทำการใดจึงต้องคิดให้ดีให้รอบด้านโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นระยะยาวเสียก่อนแล้วปฏิบัติงานทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยสติปัญญาความสามารถและใจที่สุจริตเป็นธรรมพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฑามาศรักษาพันธ์บรรณาธิการข่าวคณิษฐายิ้มดีและบุญมาศรีมาศอ่านวิกฤตพลังงานวิกฤตตะวันออกกลางวิกฤตพลังงานเชิญชวนคนไทยประหยัดไฟฟ้ากันตั้งแต่วันนี้เริ่มง่ายๆปิดไฟที่ไม่ใช้ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่26องศาเซลเซียสสวมเสื้อผ้าระบายอากาศงดการสวมสูทเดินขึ้นลงบันไดในอาคารแทนการใช้ลิฟต์ลดรายจ่ายลดใช้พลังงานร่วมฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันพามาจับไต่ AI ภาพและคลิปที่เห็นเป็นเรื่องจริงหรือ AI สร้างบางรูปบางคลิปก็สมจริงจนหลายครั้งแทบแยกไม่ออกแต่เดี๋ยวก่อนยังมีจุดที่ช่วยให้จับผิดได้สังเกตนิ้วมือบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติใบหน้าสมมาตรเกินจริงผิวเนียนเกินไปเหมือนพลาสติกแสงและเงาไม่สัมพันธ์กันตัวหนังสือเพี้ยนเหตุการณ์เกินจริงจนน่าสงสัยก่อนแชร์ก่อนเชื่อก่อนตกใจหยุดดูให้ชัวร์อีกครั้งกลับเข้าสู่ข่าวช่วงที่2ครับช่วงสร้างบ้านแปลงเมืองวันนี้คุณวิกรมกรมดิษฐ์จะวิเคราะห์เกี่ยวกับการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์และลมในพื้นที่ทะเลทรายรวมทั้งการพัฒนาโครงการไฮโดรเจนสีเขียวของจีนเชิญติดตามรับฟังครับสร้างบ้านแปลงเมืองโดยวิกรมกรมดิษฐ์สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ในประเทศจีนจึงได้นำเรื่องราวของประเทศจีนมาคุยให้กันฟังว่าการที่ประเทศจีนนั้นสามารถที่จะใช้พลังงานสีเขียวและเป็นพลังงานที่เป็นประโยชน์จาก
ประเทศจีนในสิ่งที่ประเทศจีนมีทั้งน้ำแล้วก็แดดและลมผมวันนี้ก็จะนำเรื่องของที่คุยค้างไว้ก็คือเรื่องของพลังงานนะครับสีเขียวจากแสงอาทิตย์วันนี้ถ้าเกิดไปดูตามหลังคาบ้านของคนจีนส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มด้วยการมีโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาซึ่งก็จะต่อเข้าไปนะครับในการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มาผลิตไฟฟ้าในการทำเป็นห้องแอร์ตู้เย็นแสงสว่างวันนี้นั้นในบ้านส่วนใหญ่ของจีนกำลังขยายตัวอย่างดอกเห็ดในช่วง20 ปีที่ผ่านมาขยายตัวอย่างมหาศาลโดยเฉพาะในปัจจุบันตามบ้านนอกตามหลังคาของห้องน้ำเขาก็จะมีเครื่องนะเป็นท่อสีดำๆเอาน้ำประปาดันขึ้นไปที่นั่นแล้วก็ปล่อยให้แสงแดดทำให้น้ำนั้นอุ่นขึ้นมาแล้วเวลาเขาจะเอาน้ำนั้นมาอาบน้ำก็ไม่ต้องไปทำให้มันร้อนจากอุณหภูมิที่ต่ำฉะนั้นเขาก็ประหยัดไฟแน่นอนวันนี้กำเนิดไฟฟ้าที่มาจากแผงโซล่าที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในภาคตะวันตกของจีนซึ่งเป็นทะเลทรายต่างๆวันนี้เกิดการทำไฟฟ้าที่ผลิตมาจากแผงโซล่าฟาร์มต่างๆอยู่ในทะเลทรายตอนนี้ถือว่ามีกำลังผลิตใหญ่ที่สุดในโลกเขาก็นำไฟฟ้าเหล่านั้นส่งมาตามสายให้กับบริเวณเมืองต่างๆในประเทศจีนวันนี้ถ้าเกิดมาพูดถึงกำลังผลิตของแสงไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าสีเขียวจากแสงอาทิตย์ตอนนี้จีนมีมากกว่าทั้งโลกเลยประมาณเกือบ 30% ฉะนั้นเราก็คงจะเห็นแล้วครับว่าประเทศจีนได้นำไฟฟ้าที่ได้จากแสงอาทิตย์ส่งไปให้เมืองต่างๆและในขณะเดียวกันตอนนี้จีนก็มีโครงการอันหนึ่งครับเนื่องจากว่าแสงอาทิตย์ผลิตไฟฟ้าออกมาเหลือเฟือเยอะแยะเขาก็เอาไฟฟ้าไปแยกอนูของไฮโดรเจนนะครับกับออกซิเจนจากน้ำเขาเอาน้ำเนี่ยมาแตกตัวให้กลายเป็นไฮโดรเจนสีเขียวซึ่งไฮโดรเจนสีเขียวนั้นก็ถือว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์รถตอนนี้กำลังหันมาใช้พลังงานสีเขียวนะครับจากไฮโดรเจนเพราะว่าที่ปลายท่อของท่อไอเสียตัวนี้เวลาที่ใช้ขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็จะไม่มีนะครับมลพิษมลภาวะใดๆโตโยต้านั้นถือว่าเป็นบริษัทที่เน้นนะครับถึงเรื่องของความสะอาดโตโยต้านั้นเน้นเหลือเกินเรื่องของพลังงานไฮโดรเจนซึ่งถือว่าจะเป็นพลังงานที่ทำหน้าที่เป็นตัวขับเคลื่อนรถได้เหมือนน้ำมันแต่เมื่อใช้แล้วไฮโดรเจนจะไม่มีเรียกว่ามลพิษมลภาวะใดๆแต่ไฮโดรเจนวันนี้ยังมีราคาสูงในการผลิตแต่ปรากฏว่าจีนนั้นมีไฟฟ้าเหลือเฟือตอนนี้จีนกำลังผลิตพลังงานไฮโดรเจนจากไฟฟ้าที่ได้จากทะเลทรายที่มีแสงอาทิตย์มากมายเขาเอาแผงโซล่าไปตั้งแล้วก็ทำให้ความร้อนของทะเลทรายในนั้นลดลงบวกกับใต้แสงโซล่าไอ้แผงโซล่าต่างๆก็ยังมีช่องแดดเขาก็ปลูกทางด้านเกษตรกรรมเกษตรนั้นก็ยิ่งเป็นตัวที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศในเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารในขณะเดียวกันเมื่อมีเกษตรเข้าไปก็ทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างมากเลยนั่นเองเราคงต้องไปคุยกันต่อในงวดหน้าแล้วครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ทุกครั้งที่เราออกไปเที่ยวธรรมชาติให้ความสุขกับเราเสมอ
แต่รู้ไหมขยะเพียงชิ้นเดียวอาจทำลายความสวยงามไปอีกนานหยุดทิ้งเริ่มเก็บพกถุงขยะส่วนตัวแยกก่อนทิ้งให้ถูกที่เที่ยวอย่างมีวินัยคือของขวัญที่ดีที่สุดให้โลกร่วมกันดูแลแหล่งท่องเที่ยวไทยให้สวยสะอาดปลอดมลพิษไปนานๆกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ายืนยันยึดกฎหมายมาตรา 116 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามพฤติการพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงไม่เกี่ยวข้องกับการแต่งกายชุดมลายูขอให้สังคมแยกแยะวาทกรรมที่อาจนำไปสู่ความเข้าใจคลาดเคลื่อนติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษค่ะท่ามกลางกระแสในสื่อสังคมออนไลน์ที่มีความพยายามเชื่อมโยงคดีความมั่นคงกับการแต่งกายชุดมลายูล่าสุดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าหรือกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าออกมาย้ำจุดยืนอีกครั้งเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสังคมโดยยืนยันว่าคดีที่จำเลยทั้ง 9 คนถูกดำเนินคดีนั้นไม่ใช่คดีแต่งกายชุดมลายูและรัฐไม่เคยดำเนินคดีกับประชาชนเพียงเพราะแต่งกายตามอัตลักษณ์ท้องถิ่นโดยพันเอกวริศชอบชูผลรองโฆษกกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าระบุว่าคดีดังกล่าวมีจุดเริ่มต้นจากกิจกรรมที่จัดขึ้นภายหลังเทศกาลวันฮารีรายอเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 บริเวณหาดวาสุกรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีโดยภายหลังการจัดกิจกรรมเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้ตรวจสอบพฤติการการสื่อสารการรวมกลุ่มรวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องก่อนรวบรวมพยานหลักฐานเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อมาพนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องจำเลยทั้ง 9 คนในหลายข้อหาได้แก่ความผิดฐานอ้างยี่ตามมาตรา 209 ความผิดฐานซ่องโจรตามมาตรา 210 ความผิดฐานยุยงปลุกปั่นตามมาตรา 116 รวมถึงความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์และความผิดฐานฝ่าฝืนมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ในช่วงเวลานั้นผมขอเน้นย้ำอย่างหนักแน่นตรงนี้นะครับว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีการแต่งกายไม่ใช่คดีวัฒนธรรมและไม่ใช่การดำเนินคดีเพราะพี่น้องประชาชนสวมใส่ชุดมลายูเพราะว่าถ้าดำเนินคดีแบบนี้จริงนะครับพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คงจะถูกจับกันทั้งพื้นที่แล้วแต่ในความเป็นจริงนะครับรัฐไม่เคยดำเนินคดีกับใครเพียงเพราะการแต่งกายตามอัตลักษณ์ท้องถิ่นกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าย้ำว่าทุกข้อกล่าวหาเป็นเรื่องของพฤติการและการกระทำที่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาตามกฎหมายไม่ใช่การดำเนินคดีจากการสวมใส่ชุดมลายูตามที่มีการกล่าวอ้างในบางช่องทางสื่อสารออนไลน์พร้อมระบุว่าที่ผ่านมาภาครัฐให้การสนับสนุนกิจกรรมทางวัฒนธรรมศาสนาและการแต่งกายตามอัตลักษณ์ของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องทั้งในช่วงเทศกาลสำคัญและกิจกรรมสาธารณะต่างๆกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าขอยืนยันว่ารัฐนะครับเคารพอัตลักษณ์วัฒนธรรมภาษาประเพณีและก็วิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเต็มที่และก็ที่ผ่านมาหน่วยงานรัฐเองนะครับก็สนับสนุนกิจกรรมทางวัฒนธรรมมาโดยตลอดทั้งนี้กรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากข้อเท็จจริงและกระบวนการยุติธรรมพร้อมแยกแยะระหว่างประเด็นทางวัฒนธรรมกับข้อกล่าวหาตามกฎหมายเพื่อป้องกันการสร้างความเข้าใจผิดหรือความแตกแยกในสังคมโดยยืนยันว่าการพิจารณาคดีจะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและดุลยพินิจของศาลไม่ใช่กระแสในโลกออนไลน์หรือวาทกรรมที่ถูกสร้างขึ้นในสังคมออนไลน์แต่อย่างใดปพิชานันเทพรักษ์สวทนราธิวาสรายงานหลายครั้งหลายคนคิดว่าของฝากเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องธรรมดาแต่รู้ไหมครับสิ่งเล็กๆเหล่านี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสินบนที่ค่อยๆสร้างความเคยชินกับการให้ที่เสียนิสัยโดยที่เราไม่รู้ตัวผมยันยงราชานนท์บัณฑิตผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายกรมบัญชีกลางและก็อดีตผู้ช่วยเลขาธิการกองทุนการปกครองแห่งชาติครับถ้าเงินเล็กๆน้อยๆนะฮะน้ำใจอะไรให้กันเนี่ยมูลค่าจะมากจะน้อยอย่างไงเจตนาแฝงหรือต้องการอยากให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คนให้ต้องการต้องใช้ดุลพินิจใช้อำนาจมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรพวกเนี้ยมันเข้าข่ายเป็นสินบนเลย
ถ้ามีเรื่องสินบนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันกระทบไปหมดทั้งระบบจุดเล็กๆเนี่ยมันจะหมดทำลายกลายเป็นมะเร็งร้ายเลยสังคมมันก็จะอยู่สงบสุขไม่ได้ครับการปฏิเสธของขวัญที่ไม่เหมาะสมอาจเป็นเรื่องยากในตอนแรกแต่คือการปกป้องตัวเราองค์กรและสังคมไม่ให้หลุดเข้าไปในวังวนของสินบนส่งเสียงแห่งความซื่อสัตย์แจ้งศูนย์บริการข้อมูลปปช1205คนไทยใจสุจริตไม่ให้ไม่รับไม่ทนสนับสนุนโดยกองทุนปปชความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้มีฝนน้อยลงจังหวัดยโสธรจึงออกมาตรการสู้ภัยแล้งเพื่อบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอและสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้ครอบคลุมทุกภาคส่วนติดตามจากรายงานค่ะจังหวัดยโสธรเดินหน้ารับมือภัยแล้งปี 2568/2569 อย่างเป็นระบบหลังเผชิญความท้าทายด้านปริมาณน้ำที่ลดลงโครงการชลประทานยโสธรได้นำ8มาตรการบริหารจัดการน้ำมาปรับใช้ในพื้นที่เพื่อให้สามารถบรรเทาปัญหาภัยแล้งและสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับเกษตรกรได้ตลอดทั้งฤดูกาลจากสถานการณ์ที่ฝนตกน้อยลงกว่าค่าเฉลี่ยทำให้หลายพื้นที่ของจังหวัดยโสธรเริ่มเผชิญภาวะขาดแคลนน้ำโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานเกษตรกรต้องปรับตัวอย่างหนักเพื่อรักษาผลผลิตและรายได้นายพงศพัฒน์คำศรีหัวหน้าฝ่ายจัดการน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานกล่าวว่าโครงการชลประทานยโสธรได้นำ8มาตรการหลักของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติมาดำเนินการอย่างเข้มข้นได้แก่การคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำการสร้างความมั่นคงน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรการกำหนดแผนจัดการน้ำและพื้นที่เพาะปลูกพืชฤดูแล้งการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำประหยัดน้ำและการลดการสูญเสียน้ำในทุกภาคส่วนการเฝ้าระวังและการแก้ไขคุณภาพน้ำการเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการบริหารจัดการน้ำของชุมชนองค์กรผู้ใช้น้ำสร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ตลอดฤดูแล้งและการติดตามประเมินผลการดำเนินงานได้มีการบูรณาการนะครับทั้ง6เขื่อนร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตคือเจ้าของน้ำคือเขื่อนบนรัฐนะครับกรมชลประทานลำปาวเจ้าของน้ำของกรมชลประทานนะครับมีการวางแผนการใช้น้ำอันดับที่1ก็คืออุปโภคบริโภคและการประปาเช่นเดียวกัน2รักษาระบบนิเวศในแม่น้ำนะครับ3เตรียมไปสงวนน้ำเตรียมแปลงตกก้าหวานดำ4นะครับสำหรับแม่น้ำชีของเรานี่แหละครับได้รับการสงวนน้ำจากเขื่อนลำปาวและเขื่อนบนรัฐนะครับในการทุกกิจกรรมนอกจากนี้ยังได้มีการวางแผนบริหารจัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำเพื่อสนับสนุนการใช้น้ำในทุกกิจกรรมในพื้นที่อาทิน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการประปาเพื่อรักษาระบบนิเวศทางน้ำการสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงต้นฤดูฝนน้ำเพื่อการเกษตรตลอดจนเพื่อการพาณิชยกรรมและการท่องเที่ยวสามารถทำให้เกษตรกรปรับตัวในช่วงฤดูแล้งและยังช่วยลดภัยแล้งในระยะยาวได้อีกด้วยกฤติกาสิริรัตนชาติสวทยโสธรรายงานจังหวัดสุรินทร์วางแผนบูรณะปราสาทคณาโบราณสถานอายุกว่า 1,000 ปีหลังกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติอย่างเป็นทางการเพื่อรักษารากเหง้าอารยธรรมของคนในพื้นที่ชายแดนให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาติดตามได้จากรายงานค่ะท่ามกลางผืนป่าชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ปราสาทคณาหรือที่ชาวบ้านบางส่วนเรียกว่าปราสาทหนองคณากำลังถูกจับตาอีกครั้งหลังกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติอย่างเป็นทางการผ่านราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2569 ที่ผ่านมาโบราณสถานแห่งนี้มีอายุกว่า1,000 ปีสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15-16 ตามคติความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดูโดยพบหลักฐานรูปเคารพและโครงสร้างก่ออิฐแบบศิลปกรรมของโบราณย้อนกลับไปเมื่อกว่า 20 ปีก่อนพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นป่ารกทึบและอยู่ในพื้นที่อ่อนไหวตามแนวชายแดนการเข้าถึงทำได้ยากกระทั่งสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาได้รับแจ้งจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนว่าพบโบราณสถานกลางป่าก่อนส่งเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจร่วมกันเมื่อปีพุทธศักราช 2544 นายสมเด็จลีลามโนธรรมนักโบราณคดีชำนาญการพิเศษผ
ผู้อำนวยการกลุ่มโบราณคดีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่10นครราชสีมากล่าวถึงการสำรวจปราสาทคณาเมื่อปี 2544 เชื่อว่ามีอายุประมาณ1,000 ปีสภาพที่เราเข้ามาสำรวจตอนนั้นยังในสภาพพื้นที่รกชัดรกเป็นป่ารกทึบมากครับแต่ว่าก็ยังเห็นร่องรอยของตัวโบราณสถานอย่างเช่นกรณีแนวกำแพงที่เราเห็นเนี่ยครับแล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างที่ก่อสร้างด้วยอิฐนะครับแล้วก็จากการสำรวจเนี่ยเราก็สันนิษฐานได้ว่าปราสาทหลังเนี่ยครับเป็นปราสาทสร้างในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเพราะว่าเราพบหลักฐานของฐานรูปเคารพฐานศิวลึงนะครับก็ทำให้เรารู้ว่าสร้างในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับแล้วก็หลักฐานอื่นๆที่พบเนี่ยก็ทำให้เรากำหนดอายุของปราสาทหลังนี้เนี่ยได้ว่าประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 หรือประมาณสัก1,000 ถึง 1,100 ปีมาแล้วนะครับปัจจุบันสภาพพื้นที่เปลี่ยนแปลงไปมากหลังฝ่ายไทยเข้าดูแลพื้นที่และเคลียร์พื้นที่โดยรอบทำให้เห็นองค์ประกอบของตัวปราสาทชัดเจนมากขึ้นขณะเดียวกันสำนักศิลปากรได้รวบรวมข้อมูลทางวิชาการเพื่อยืนยันตำแหน่งและสถานะของโบราณสถานในเขตประเทศไทยการประกาศในราชกิจจานุเบกษาครั้งนี้ครอบคลุมโบราณสถานสำคัญหลายแห่งของจังหวัดสุรินทร์ทั้งปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนและปราสาทคณาเพื่อให้ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างชัดเจนหลังจากนี้กรมศิลปากรเตรียมเดินหน้าสู่ขั้นตอนสำคัญคือการบูรณะและฟื้นฟูโบราณสถานให้กลับมามั่นคงอีกครั้งโบราณสถานเหล่านี้เนี่ยผ่านการเวลามาเป็นเป็นพันปีเนี่ยก็มีสภาพชำรุดแตกหักนะครับหน้าที่ของกรมศิลปากรเนี่ยนอกจากศึกษาแล้วเนี่ยเราก็ต้องซ่อมแซมเพื่อทำให้โบราณสถานเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นนะครับก็หลังจากที่ขุดค้นศึกษาแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือต้องซ่อมแซมบูรณะนะครับแล้วก็ปรับสภาพภูมิทัศน์ต่อไปครับแม้การเวลาจะทำให้โบราณสถานแห่งนี้ชำรุดทรุดโทรมไปบางส่วนแต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ยังคงอยู่และการบูรณะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการซ่อมอิฐหรือกำแพงเก่าเท่านั้นหากยังเป็นการรักษารากเหง้าทางอารยธรรมของคนในพื้นที่ชายแดนเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้จากป่ารกร้างในอดีตวันนี้ปราสาทคณากำลังก้าวสู่การเป็นอีกหนึ่งมรดกสำคัญของชาติที่จะได้รับการฟื้นคืนคุณค่าอีกครั้งภายใต้การดูแลของกรมศิลปากรและความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์กฤษดาสุนทรสวทสุรินทร์รายงานโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life เปิดห้องเรียนอัจฉริยะทางด้านฟุตบอลภายใต้โครงการ1ใจให้กีฬาสร้างนักเตะรุ่นใหม่สู่ทีมชาติไทยติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะท่ามกลางกระแสความนิยมของกีฬาฟุตบอลที่ยังคงเติบโตต่อเนื่องในไทยอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญของวงการลูกหนังเยาวชนโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครปฐมได้ร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life เปิดห้องเรียนอัจฉริยภาพด้านฟุตบอลภายใต้โครงการ1ใจให้กีฬาเพื่อให้เด็กและเยาวชนที่มีพรสวรรค์ได้พัฒนาทักษะฟุตบอลอย่างจริงจังพร้อมต่อยอดสู่เส้นทางนักกีฬาอาชีพและทีมชาติไทยในอนาคตร้อยตำรวจโทมนัสโนนุชประธานมูลนิธิ Miracle of Life เปิดเผยว่าโครงการนี้เปิดรับเยาวชนรุ่นอายุ 13 และ 15 ปีจากทั่วประเทศโดยมีเป้าหมายสำคัญในการสร้างพื้นที่ให้เด็กที่มีความสามารถด้านฟุตบอลได้รับการฝึกซ้อมอย่างถูกต้องภายใต้การดูแลของผู้ฝึกสอนเพราะเชื่อว่ากีฬาไม่ใช่เพียงเรื่องการแข่งขันแต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างคนสร้างโอกาสและสร้างอนาคตของประเทศวันนี้นอกจากเรียนหนังสือแล้วเนี่ยนะครับก็อยากให้ลูกๆทุกคนเนี่ยได้ใช้ความสามารถเอาศักยภาพของตัวเองที่มีอยู่พรสวรรค์ที่มีอยู่เนี่ยมาใช้เกิดประโยชน์เพราะว่ากีฬาปัจจุบันนี้สามารถสร้างอาชีพได้นะครับด้านนางสาวดารินนาปานแสนผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครปฐมเปิดเผยว่าโรงเรียนได้ผลักดันนักเรียนที่มีศักยภาพด้านฟุตบอลมาโดยตลอดกระทั่งล่าสุดมูลนิธิ Miracle of Life ได้เข้ามาสนับสนุนในทุกด้านทำให้ปัจจุบันห้องเรียนอัจฉริยภาพทางด้านฟุตบอลมีนักเรียนในโครงการรวมแล้ว60คนที่ได้มาใช้ชีวิตแบบนักกีฬาประจำเริ่มต้นฝึกซ้อมตั้งแต่ช่วงเช้าต่อเนื่องจนถึง18:30 น.ก่อนเข้าเรียนตามปกติและกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งหลังเลิกเรียนไปจนถึงช่วงค่ำโดยโรงเรียนยังวางระบบดูแลทั้งเรื่องการ
พักผ่อนวินัยโภชนาการและผลการเรียนอย่างใกล้ชิดซึ่งมีนักเรียนบางคนทำผลการเรียนได้สูงถึงเกรดเฉลี่ย 3.96 ควบคู่ไปกับการเป็นนักกีฬาตัวแทนโรงเรียนขณะที่นายกฤษณะมีดีผู้ฝึกสอนฟุตบอลของโรงเรียนกล่าวว่าการฝึกซ้อมของทีมไม่ได้เน้นเพียงทักษะในสนามแต่ยังสอนเรื่องการดูแลตนเองความรับผิดชอบและการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นเพราะฟุตบอลสามารถหล่อหลอมวินัยและทัศนคติของเด็กได้โดยทีมงานตั้งเป้าพัฒนาเด็กให้สามารถต่อยอดไปสู่สโมสรฟุตบอลโรงเรียนชั้นนำหรือเส้นทางกีฬาอาชีพในอนาคตเพื่อเตรียมส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันหลายรายการทั้งระดับโรงเรียนและระดับประเทศโดยนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการนี้จะมีโอกาสได้ร่วมแข่งขัน GOL ครับร่วมกับทีมเยาวชนอื่นๆเพื่อแสดงศักยภาพและผู้ที่ได้รับคัดเลือกจากแต่ละทีมจะได้ไปฝึกซ้อมกับทีมนักฟุตบอลอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่นขณะเดียวกันโครงการห้องเรียนอัจฉริยภาพทางด้านฟุตบอลนับเป็นโอกาสสำคัญสำหรับเด็กต่างจังหวัดที่มีฝันหลายคนอย่างเด็กชายกฤตเมธทองน้อยกัปตันทีมรุ่นอายุไม่เกิน15ปีที่ยอมรับว่าการเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ทำให้ได้เรียนรู้มากกว่าฟุตบอลทั้งเรื่องวินัยความอดทนและการพึ่งพาตนเองโดยมีเป้าหมายสำคัญคือการก้าวไปติดทีมชาติไทยในอนาคตก็บางครั้งครับผมก็อยากกลับบ้านนะครับคิดถึงพ่อแม่ครับแต่มันเป็นแรงผลักดันครับให้ตัวเองต้องสู้ครับต้องตั้งใจเรียนตั้งใจซ้อมฟุตบอลนะเพื่ออนาคตของตัวเองครับแล้วก็ความใฝ่ฝันของผมคืออยากมีอนาคตที่ดีครับหรือเป็นนักฟุตบอลทีมชาติครับแม้วันนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของห้องเรียนกีฬาในระดับโรงเรียนแต่การสร้างระบบพัฒนาเยาวชนอย่างจริงจังทั้งการฝึกซ้อมการแข่งขันและการใช้ชีวิตแบบนักกีฬากำลังกลายเป็นอีกหนึ่งรากฐานสำคัญในการสร้างนักฟุตบอลเลือดใหม่ให้วงการลูกหนังไทยในระยะยาวและเป็นการสนับสนุนเด็กต่างจังหวัดที่มีฝันแต่ไร้ทุนทรัพย์ได้ทำความฝันที่เหมือนจะไกลเกินเอื้อมให้เป็นจริงผานิชคาดนาครายงานถนนดนตรีไลฟ์เดือนพฤษภาคมเป็นเพื่อนกันมันไม่ง่ายกับเขียวคาราบาวและสีเผือกคนด่านเกวียนในถนนดนตรีไลฟ์เพื่อนชีวิตวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องออดิทอเรียมอาคารปฏิบัติการสื่อใหม่ถนนวิภาวดีรังสิตติดต่อเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางคิดก่อนคลิกหยุดโพสต์หรือแชร์ข้อมูลปลอมหลอกลวงหยุดกดไลค์กดแชร์ข่าวหรือข้อมูลปลอมในโซเชียลหยุดโพสต์หรือแชร์ภาพลามกอนาจารของผู้อื่นให้ได้รับความอับอายเสียหายเพราะคุณอาจทำผิดพรบคอมพิวเตอร์อย่างรู้เท่าไม่ถึงการที่มีโทษทั้งจำทั้งปรับร่วมกันใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ด้วยมือของคุณสำหรับธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องอิทธิบาท 4โดยพระธรรมวชิระนายกการใดๆที่ตนกระทำจะสำเร็จมากน้อยเพียงใดหรือไม่สำเร็จเพราะเหตุใดตนเองจะต้องสอบสวนเปรียบเทียบเองเป็นดีที่สุดเมื่อบุคคลพิจารณาสอบสวนการกระทำของตนด้วยตนก็ย่อมเข้าใจตนเองสามารถปรับตนเองให้ถูกต้องทำงานให้ถูกต้องทั้งคดีโลกคดีธรรมงานย่อมสำเร็จกิจตามจุดประสงค์ที่ไม่เหลือวิสัยทุกประการเพราะเหตุนี้ผู้ใดเจริญอิทธิบาท 4ประการนี้ให้บริบูรณ์ได้ผู้นั้นจะทำสิ่งใดๆก็ตามย่อมได้รับผลสำเร็จในสิ่งนั้นๆตามที่ประสงค์ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ไ
ไทยนางงามเพียบด้วยความรักชาติทั้งใจทั้งกายทุกสิ่งอีกว่าดาจริงทุกสิ่งไปชาติรักของไทยเราควรเทิดไว้บูชามีคุณล้นเหลือล้นค่าสุดจะกระนานับได้เราเป็นไทยต้องใจมีความรักชาติเราต้องปลีชีวาสละให้ชาติด้วยความหวังดีธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเวลา 8 นาฬิกาเป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยใจล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมทีสละเลือดทุกยามเป็นชาติไทยพลังประเทศชาติไทยต้องมีให้ใช้ชโยประเทศชาติเผชิญวิกฤตช่วยกันคิดแก้ไขด้วยใจอาสาวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากล
เกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยอาเดือไทยมิขอสองผาอามาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงควยตาโอดาเลียกาชายันดาชอเนมาอายออามามิขอเปียวเนไทยมิขอกะดูอาคาชอเจอกะดูเงเกเนลาหมายแอจิชนีถามิเนนือมาหลักเฮมาเงเลเชญาเธอมิเนอาดิมาโยหานาลูอายองเนเกเนโยเยบอเนมาอีนอายอมาโดอาดิเนโกเอียเนควยตาโอดาเลมิเนนือมาหน่วยสาวเนวอจอจอยเกญาอาดิมาโยหานาลูอายองนือมาหลักเฮยอจอนาลูเนือเกเนโยเยบอชอเนมางามาอาขาวชอเจโยกานาลูสปสชงาเสียงเนเยสีละเฮโยกานาลูเจทมาบินนาลาวาสิจอกากาบิเอเมเฮอาบัดทองยาเดกาดูเฮลวยเมซามีอาบูซาพิเลอสีละตาพอที่โกละเฮอามีอาปุโกละซาเลญาเมซาโกเสียงเนญีหวงเกมาทาเจเลนีลาซาลัวโยกานามาเลงนาโกนาอุดเฮบาวานโกเชงาโกละตาเดโยฮามาชอบานยาอุดทาลัสเมียนาอุดนาโกโลคุมเจจอยอุดโลกเอสนาโกนาโดลาอุดเฮทียากิโลเจอุดสิญญาเจมอนาสปสชติซุมจำยอสปสชเขต1เชียงใหม่นากาจำยองาซุมญีเยงาซุมงปายโยดามอุดนากาตีโกจำยอนึมานาโกนาลูอุดนากาติซุมญีซุมโยกานาลูกะตุเมเดไอเยเนียวที่ขอหลวงวัวเนทีมเชียงใหม่และขั้วเธออุฮฮาเลกะกอวัชมีจากะกอ PM 2.5 กะกอฮอลดามาเดไอเยนี้มีจาโดรโมนะทกศูนย์อำนวยการและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ละเพื่อนากาซาโบจำยองาซุมตีนีเย่จำยอเยียงจางเลยงานไม่เดเจ้ามาเมื่อฮอปาย้อนยุ่มได้จางอาเดเย่เนียวทกปชมีจาอุฮาและฮอนเนพีเอ็น2.5กะกอฮอลูดาอากกามาคาทกแอปพลิเคชันไฟดีและขั้วปาเนออนุมายานะมีจามาบิเคเจเดอันอายามก็ดูนะคนนี้อันตีบาลาติเสียในอันสมเชติบาลางาซีอาคนยิพังหายาโกช่วยกันนี้อาส่วนมาขาจะบ่อนายย่อไปยุบ่อยเจเดเหมือนในสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยที่ฟอลโล่กุมะมือดาราญานีทีมเชียงใหม่และขั้วเธอที่ฟอลโล่เกิดดามาเดยอปอนาลูเฮตาฮอดาเงอุเฮฮาเล PM 2.5 เฮมีดาลางาเลศิลางาอาดูมาเนจังเงดเจอปะปะกัวเงเจมีจาเคมิเนเฮดดตอลูชัวยามอโดเดลาเนมัวฟาเนียมามึงาเดมีเนพิลาขบยานาลาฮอเนสาโกพปานากอขอนีเปลายังาอาดูมาโยกานาลูกุมเนมีจามาเคนีโยฮาเนยับมุเนยับเพอเลเธอโลไถในเฉเนวิเกมีจามีกาพี่ฮอเนบอชอมยาลานีอาบอที่ฟอลโลเอเขา
ที่ฟอลว่ากูมาเนี่ยมีดาตาเคเดเหมือนเนี่ยโยฮานาหลวอยู่เหมือนจะชาโดนีย้อนยาผาเหมือนเนี่ยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์พปาเนจากาเงเดฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องอายุนี้เดือขยาวโฆษณาไกกะกอสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่พปาเนบีเคฮอมอนาแอออนหลิญาเมเจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเฮนาอย่าซื้อก้อนบีดูอย่าล่อนแต่ช่วงหางละหาเช่กะกอจักกันเนดูพ่ออีสอนนี่กะมาเล่าเนกะมองขากากายกุญญาอายุเนียวโฆษณาบีเกหมอญาแลนึงมาอ้อนนานากาแม่เหลียวเนแม่ชอนยังอายุเนียวนากาสังโบนาก่อนนี่จำยองาซุงมีสีโกจำยอโกเย่และงาเดใจที่โบนาก่อนนี่จำยอเวนี่มีโกเย่งาสีเวและงายีเนียวมาเจอเกญา我是shine nhiều gam na của nhà bố cho nhà của ngơ bố lì mẹ lì từ của ngơ gà là chỉ cho con lẽ aji mà khó tổ từ lẽ mình chịu gu từ lẽ chẳng lụt thằng lo nhiều nên thắt can lẽ sự văn nào với cha can chẳng ai nhiều người bảo bố nhiều hơn lẽ là cứ là số này upa ta đạp xã con lẽ bị tự mà lẽ ngày nhà nhà gam gì phải tayโครงการการออกแบบสร้างสรรค์การผลิตและเผยแพร่สื่อและงานอย่างเงี้ยคือหน้าวันนี้ประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์สาขาแฟชั่นเยอะอย่างเงี้ยว่ากรมประชาสัมพันธ์คนในงานอย่างเงี้ยอันนั้นนะวันนี้ตีเขาในซุ้มเกิน100อย่างเงี้ยกูสิบลานี่พังอยากกูเชื่อว่ากับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่และงานอย่างเงี้ยแล้วก็ป้าอย่าเลี้ยงอันนี้อย่าเขาเล่นนะวันนี้ที่ชกก็อันนี้ยา100อย่างเงี้ยก็ป้าเป็นชุกุญญาเป็นชุตัวยาเธออันนี้มือเช่นนั้นสนิทดันแล้วก็อย่ามัวเยอะอย่างเงี้ยชุมชนน่ะเชื่อชุมชนละอาเยอะอย่างเงี้ยบางแง่นี่เฮ้ยยังไงอย่างเงี้ยต่อตาเจ้าล้วนเฮือน้ำยองนี่อาเบียข้าซาโอโบดะจ้าโอบิชเปอร์เหมือนสุนคาปอกว่าย้อซงโอดูธรรมาสถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ข้าชอเมนซานีจอกุเลงดอวทุยาคาเบซานีจอโมเลงดองชอยาคาเบซอพามาสิจอชาโลส
Yomae ganya nombe nonete nga jomo koni mayukanya aguloe no dumine mataganya ayeloe dulonga no manoda kisenga mushanga yono ja cho hale agaga pyu su a bi u le na ta nga ma je bi ji ni ma ya ki se na mu nga ma ya ki se na pa ji nga ma u de ki se na mu na ma che phu nga nu ka ho pyo ma no ba di ne ji ma no ti ga ba mi ta ji o ko ni a phu ma bo mi ne so je ne la nya Yomae ganya nombe nonete nga jomo koni mayukanya aguloe no dumine mataganya ayeloe dulonga no manoda kisenga mushanga yono ja cho hale agaga pyu su a bi u le na ta nga ma je bi ji ni ma ya ki se na mu nga ma ya ki se na pa ji nga ma u de ki se nga mu na ma che phu nga nu ka ho pyo ma no ba bi ne ji ma no ti ga ba bi ta ji o ko ni a phu ma bo mi ne so je ne la nya ki se na mu nga ma ya ki se na pa ji nga ma u de ki se na mu na ma che phu nga nu ga ho pyo ma no ba bi ne ji ma no ti ga ba bi ta ji o ko ni a phu ma bo mi ne so je ne la nya nga nu ga ki se na mu ba ma ba le long naiอุสพออุตุธรรมะเดอเยนี่ยอ่ะนาลุเนรอเยเนียวอินนาจอนงานกะละแมเยเนี่ยวันอาทิตย์งานงานในเยนี่แม่มยานี่นะวันายานาอันกะละแมเดเยเนี่ยเดจอนที่นะยกขอในที่นาพาแม่เนี่ยอินงานในเยนี่วันอาทิตย์งานกะละลอยเนี่ยถึงไม่แน่รอนิมสอเฮาได้อาคานุจิรองานแน่อายุเชิงเหมือนเอชซาและที่คอลัวจอดามาเย่รอยุบสอกระดูนะขอในนาลีแย่หลานเนี่ยนาลีเวหลังก็นี่เดยเนี่ยเดยนี่อยู่หานาลูจอนาลูช่างแท้แน่น่าหาลาวลัวน่าหาดายาแม่เดยเนี่ยเด
มีนหัวหน้าลอยเนี่ยอันนั้นเชซุมเชื่อกันนะไทยเนี่ยเราอันนั้นเชื่อกันนะขอเนี่ยก็มีมัวดัวล่ะที่นโคงาเชียงอาโคเบียงล่ากาฉลาอันนั้นเดยเนี่ยเดที่มีในคนกันนะขอเนี่ยอุตสาหอายามละคนนะรอเนี่ยแต่ยังสงโคไปซื้อยังสงโคยาหลวยจันดามาเนี่ยรอกุลังจังกาดูเดรอไม่คนนะนัวรอเนี่ยยมีกาคู่หลานเนี่ยที่เขาเล่าราคาชดเชยละมาเนี่ยไอ้ขอเนี่ยที่นโคกาดูนะเท่านั้นมาจังหือเนี่ยรอเถอะกาเจริญเงินมาทุกคนดาราชูโลเลยทุกคนคู่อื่นร้านเนี่ยเขาทุกคนจะตัดร้านเนี่ยรอเนี่ยทุกคนยังไงชอมาเดล่าคนแต่งเดียเนี่ยเดี๋ยวเขาเนี่ยมาดัวรอเจริญเงินเฮงเงินชอละค่อยนะเขาเนี่ยอายาจังทันในบิดใหญ่เนี่ยรออบายาถอยไม่เนี่ยรออายุเดินเนี่ยอบาถอยเดและให้ถ่ายใหญ่ไม่เนี่ยอบาถอยเลยเนี่ยรอแต่ไม่แน่ไม่หัวป่าก็ดูเขาเนี่ยเนี่ยก็ดูแล้วเธอก็ต้องเชื่อก็กอมรัฐบาลก็กอมดอชาขอเนี่ยยิ่งไปเบียวเลยนะหาดาพัดเรามาดูอยู่เชื่อมือเขาเนี่ยเราอยู่มีดอขอเนี่ยเลยเจเนี่ยกับมันได้เลยมาเดย์เนี่ยเดย์ที่ไม่ได้เราเนี่ยกับเบียวเลยเนี่ยแม่เนี่ยล้อฉันแทนในนะหาได้เนี่ยแม่เดย์เนี่ยเดย์เธอมาข้อปานในขอนี้นะหาเนี่ยล้อเฟซบุ๊กปานในขอนี้นะหาได้เนี่ยแม่เดย์เนี่ยเดย์แต่นุ่มสาวที่ขอรวยเลยเจ้าดามาเนี่ยกันเนี่ยนะเนี่ยอันจากการได้มาเดย์เนี่ยเดย์นิมสอฮกาเยนี่แน่ทองเจออเดียค่ะอันนั้นทองลานฉลางาเดเยเนียวบลาสินะขอแดงงาสีอาขอน้ำมันที่ของาเดไทยอันนั้นอินาวันอาทิตย์อันนั้นเชสซี่บลาสินะพฤษภาคมรออาขอน้ำขอแดงยี่พังายาโกเชวเดเยเนียวเดเห็นนะขอตัวละตัวล้อเยนี่แน่ทองเจอนิมสออายาเมื่อละคุยเดเยเนียวก้างกันก็กอลมเถอรอไม่จะกายอากาศด้านไหนมีน้ารอเยอะตัวชาติบิมเล่พนาหาดามาเยอะ เ
ต่อช้ายุมพอในบินหาดาเธอนาลอยโยอาคาเรคคอร์ดในชาต่อชาเดเยเนียวเดงาไทเบียเจเนละและงาเยเนียล้อนะหาเบียวดัวเยเนียวก็จะนอปลาเนี่ยนะหาล่าเยนี่ยอันละหลวงอุตุธรรมะเดเยเนียวเดนิมสอนะจนนังกล่ามีนาลอยเนียวงานแหนอายุเชื่อเหมือนแน่ที่คนเราจะดามาเยเนียวอเมริกานะล้อหัวล้อก่อนนะอันเกล้าหนาลอยเนียวง่าเย็นยังก็ก่อแหลมฐานเนี่ยจะกะแอกะด้านไหนเลยเย็นเนี่ยแล้วแอกขอนี่ล้อยิ้มสวยทีนาเดไม่ต้องหัวนาบินหน้าหาดามายิ้มสวยทีโปแล้วพระบินหน้าหาดาญาเย็นเนี่ยเย็นเนี่ยมีอากาศล้อหัวพงขอนี่เนื้อเกิดดูเย็นเนี่ยอยู่เทซ่ามายากาเมียงล่าลอยเนี่ยอยู่มาโดนะไม่ต้องโขในล้อเย็นเนี่ยโกเชี่ยโขเบียร์ล้อเนี่ยน่าเจอแม่แอกขอเนี่ยอยู่ในดอกฮกาอยู่มือแล้วเกลเงี้ยอันถ่ายจ้าแถเย็นเนี่ยที่ไม่ได้หัวพงเนี่ยจ้าอันถ่ายกะกอเย็นเนี่ยก็ต้องเชื่อแม่เย็นเนี่ยเดที่คนร้อยนะหาดามาเย็นเนี่ยก็ยืนยันจากกันเนี่ยนาลอยยืนยันเธออินุมนาจีก็ยาวคนนี้ยตื้อมาอยู่หายากะก็คอมเมนต์เนี่ยยืนนี่ทีวีพอปาขอโดมือถือพอปาขอโดให้ขวาขอจากะให้ขอจากะให้โลเจเลยลอยยืนยันเธอมีไหนก็ตัวโลยากะเธอหนาคนนี้ที่ปวดหน้าอยู่ฮะว่าช้าๆเลยเล่าขอยานึกมาเพลาพาเลยขอยายยมือจีขอคือมามือจีขอคือล้อยืนยันที่น้องสาธิน้องทุกโดเลยนะคนนี้แท้เธอเฮ้ยจีก็ยากะเฮ้ยจีก็ยากะอยู่ฮะทีวีพอนะคนนี้โลช่วยยาเสียก็โลนะคนนี้อยู่ฮะช้าๆเลยล่ะแล้วไงล่ะเฮ้ยก็อยู่ฮะในยามออันบ้าเฮ้ยมอลาไกดูเลยล่ะยืนยันให้เฮ้ยนึกมาช้าๆเลยงานจียืนเนี่ยอยู่ห่างนึงมาพอเดือดละงานเจเธอมีแน่ชอกลมสุขภาพจิตและงานยืนโยเดนึงมามือมาจ่าพ่อป้านึงมาหนุ่ยสาวพ่อป้ามาบีหนุ่ยสาวและฮอลือดาเดือดรออายุไว้เนี่ยมาบีหนุ่ยสาวและชาวบ้านยาเดือดรอยืนโยนึงมาผู้หลังรอเธอมีแน่ที่เดือดนาลอยยืนอยู่ห่างนึงมาเธออยู่ห่างตัวลงมาเปลี่ยวและดูก่อนนี่ก็เฮอยู่ห่างนึงมาอาเจเดือดละเจอนาลอผู้เล่ตัวคอยดูบุรพางาและ我说啥啊？咱些老有他都常睇到他有好多个垃圾有呀，有几么那干么个个人那行啊咯，都当当那个呢，我们到这ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเจกำนันเจผู้ใหญ่บ้านเจแล้วเสียกูรู้ไงลอยหายจียากางานเนี่ยยืนนี่โลงานแล้วชกกำเมืองก็ขอมือเขาอยู่นอนน่ารู้อยู่หาจีก็ยากาขอมือลอยยืนเนี่ยอยู่หาดูกอลาเจยืนเนี่ยเธอไม่แน่อยู่หาตัวโลเธอ
อาเจนุชานาลอยืเนียวอยู่หามดดูขอดูลาเจอามยอนเธอชดจิตใจและงาแทนนึงมาปาดูลานามดดูขอดูลางานเนี่ยยืนี้เธอบัดาบ้านเนี่ยอายุไว้เนี่ยอยู่หามดดูเธอมาบิดูลาและขำเมื่อเธอหนาขอนี่นี่เพียวสมเพียวและจากกันเนี่ยงาเดยืเนียวเดก็กอเธออยู่หายากายามอที่น้องสาธิน้องเธอรอยืเนียวเธอกายามอและเธอหนาขอนี่อยู่หาเธอสมเพียงยามอเธอที่เดินนาขอนี่อยู่หามอดัวไปยามองจียืเนียวเดเธอหนาขอนี่รอยืเนียวเธอกาเธออยู่หามอดัวเธอก็อย่าอยู่หายาทำผัวรออีสนินุชานารอยืเนียวเธออยู่หาคนละเฮอคนนี้อีสนิกงอาเจเดยืเนียวเดก็กอบละเธอก็อยู่หายามอยากกันนุชาเธอนารอน่าสาวมาก็ดองชื่อนี้และปีอาเจนึกมาอยู่จูอาเจมาอยู่กาเลอาเจอันนั้นก็เนี่ยนะคนนี้มาเฮอเธอมีอันตรายนี่ก็ดูงานเนี่ยยืนี่เธอมาโยกงจีเดยืเนียวเดโยกงแล้วก็มันเงาเขาจีงาแต่เธอมาเฮอทางแถวโลตัวโลกไงล่ะจีสามก็ต้องชื่อเมียรอยืเนียวนี่เจเล่แล้วเงินนะคนนี้นึงมาปะแบบมอลีอาเจรอเธอนะคนนี้นึงมาเมือจียืยันมาแพ้จีเทียเตนมาแพ้อันน่ะบิวจีอยู่หันบิวลาจีน่าฮึจีนุลาจียืเนี่ยน่าก็เนี่ยนะคนนี้เธออีสนินุสาลาจีอยู่หามดูละฮึแล้วตัวรู้งะสมเจเล่แล้วเงินนะคนนี้เบียดโอเลียจีอยู่หาดงเงกันเนโลเธอก็หอซะหอกันเนโลเลยลอยยืเนียวเธอนะคนนี้อยู่หามือทไทยชาทไทยมาชาทไทยแล้วไงแต่ซาเทกันเงเชื่อก็กอลที่เดจเชื่อก็มังไงชนเนี่ยมังไงชันเนี่ยจีดูลาจีอยู่หันยุ่งตรงละฮือขอมือล้อยืเนียวอยู่หันยุ่งตรงละฮือขอมืออยู่หาชอบมาแน่ขอมืองานแน่ยืเนียวก็ได้นะขอนี่เธอเวลกาพอพัดเดล่างจียืเนี่ยตีกันดูนะล้อยืเนียวน่าเธอสมติวช่วยเฮตีก็ดูอยู่หันมาแพ่นไงนะชาทไทยมาชาทไทยนึกมาแพ่นไงดูเลยเฮนะขอนี่อยู่หันยุ่งดังละเฮแต่มาเงอาชงไอ้พัดเดลเลยสิเจยืเนี่ยแล้วตัวรู้ว่าไงยืเนียวเธอชงเดลเลยแล้วเธอนะขอนี่อยู่จีมานาไงเธอก็ดงไงเฮล้อยืเนียวเธอดงเงเฮลอดงเงเธอมามือเนี่ยชอยดื้อแล้วไงนะลอโยฮายดื้อเงแท้อยู่ก็ในนะขอนี่ชองชองนะฮูกะงาคุโลเจแล้วก็อยู่หันดงละฮูแต่มาจีนี่ก็อยู่คือพะคือเจยีเนี่ยนี่ตีอะดูเลยแล้วเงินนะขอนี่ฮูก็ดอจักายเดลอยก็ก็อยู่อยู่เดินน่ารอยืเนียวเธออาจือโดนาจำใหญ่นาก็ยันนะหาเดอเฮสะพอมากันอยู่นุสังอาจียืเนี่ยนาก็เนี่ยนะขอนี่นึกมาพอปาเดเลงอาจีอยู่จีมานาอยู่กันเนาะตุลุเล่แล้วที่กับพระจันทร์เนี่ยงาลอเฮก็อยากกะงเดเลอาจียืเนี่ยใจที่ตีอะดูนะขอนี่อามาอามูอยู่หายอดดูจอยาพูละฮือก็มือล้อยืเนียวเธอที่ยอจิมานาไงฮือหวังคุโลนะกะคุโลเจแล้วพอมาถ่ายก็ขอดูละที่เดจะเชจก็ขอดูละเธอมีเนี่ยอามาอามูละฮือละหาเชก็มาจานีนุสาวจีก็แล้วแต่ดูละจียืเนียวดีเธอบัดาบ้านเนี่ยก็ยันอยู่หางก็น่าหาหรือว่าอยู่หามอดูมาบีเดลานี่ช่องเทดางาตีกันตัวยุช่องเทดาและชอหัวปลากลมสุขภาพกี่พอปานในจากกันเนี่ยนะคนนี้ก็อยู่หายากายมอนะคนนี้รอยืเนียวอยู่หาซาซอกเจโอซีเจยืเนียวเดทิตีกันดูนะรอนี่ตีกันดูนะคนนี้เธอ
有哈个高去讲嘞，那行个我们你谈那下子有呀，提起那行那个子也个也冇那，去几来谈你啥错子有呀。那他从第二度来那个那可能提孬啥提孬，有哈唔苗啊姐家路来也唔嘛嘞，有哈唔苗有哈唔别大姐，个高普兰那行那下有哈唔苗特别得啦姐，第二度来那个那可能。啊，错去几葫芦几葫芦哎，啊错个有下个那下个节有呀，啊错有呀来咯有提得那可能啊错个嘛那下你车家破车嘞破得牛啊呢有你头面呢从个那下头个有就一呀啊节，我呀啦嘞那下咯啊样有咯有。那我第二度嘞，那个拿咯，有下女普拉多长个个去路一家来咯，有那可能啊养鱼呢，个那当节有下的节，哦กำลังกายแล้วก็เจดีอยู่หามาดูกับพิววิดีโอเลย咯那个呢那可能เธออ่ะชอบทำสมาธิงานสมาธิแล้วเธอนะคนนี้อยู่หาแต่อยู่จู่ๆแล้วเฮ้มันนึกสันนี่อยู่หานู่นเนี่ยก็จะขออยู่โคเลยเนี่ยอ่ะก็ที่กันอยู่จุดนั้นเนี่ยตอนนึกจิชูนี่เนื้อเธอรออยู่เนียวแล้วก็เนี่ยนะคนนี้เธอนึกมาเธอนึกสาวเธอมือดาราแม่เจอยู่เนี่ยน่าอยู่หาหมดดวงนึกสาวก็เธอที่ย่อเจืออย่างดาราเนี่ยโทแล้วดูน่าหรออาจจะนึกสาวเจือเนี่ยอยู่หาอยู่เด็ดยังดาราเนี่ยโทอยู่หาอยู่ตรงละเฮ้ยชอบอามามุเนี่ยดาราน้าขอนี้รอห่ออัดชนเดล่าขอนี้รอถึงก็อัดชอสุขภาพจิตนึงมาพอไปสอนนี้สิญญาเดินแน่อัดชออยู่ห่างไงก็ต้องเที่ยวดวงรอยืนเยอะถึงก็ชอบริการสาธารณสุขใกล้บ้านแล้วไงแต่อยู่ห่างจะดูจะดูดอกแพสาธารณสุขขอเอี้ยนแน่รอไงชอยิ่งเจอยู่ห่างนึงมาบิซาลาพายมาเงอน้าขอนี้ถึงก็ชอสายด่วนสุขภาพจิตและคุกาอาชอนากาปันยังไงชอเนี่ยอยู่หันมาบิซาลาเธอรอตีซุ่มนี่ซุ่มเธอกังเงียเมเจอุจินามานี่แหละตัวโลจากกันเนี่ยก็กองอเดยีเนียวเดเธอนะขอนี่อาโหเนี่ยจะอันถ่ายล้อเย็นเนียวพอเนี่ยบินาหาดาเดยีเนียวเดก็หนาวเนี่ยต่อชาทิบยุ่มแล้วพนาหาดามาเย็นเนียวโอ้ด
ธอนะดอชาใจที่บิมไอ้เงี้ยเพราะเนี่ยบินาหดาล้อเงี้ยจะน่าหับยอดูเดเงี้ยเดเฮกันเนี่ยน่าบิบยอเลยน่าหดาผาล้อดอบินาหดาเนี่ยอะดออะคออะเคกูเนี่ยจะอังถาเดเงี้ยที่เขาล้อน่าหับยอดามางั้นน่ะอะคอแล้วคุเลยอะหุบาเมื่อสายละตาล้ออีไม่เลือแล้วคุก็ช่วยงาล้อน่างะปอน่าเบียนจื้อแล้วคุละเบียนจื้อจุดดังดอกคอแล้วคุเลยงั้นน่ะอะเคกูเลยงะพยาล้อน่ากันอยู่คือคนเนี่ยงาหูเถอะน่ะเบียนจื้อซาแล้วปิละเถอะน่ะบุตรีแล้วคุละเทียนน่ะมีแล้วก็คุละน่ากันอยู่จะมามือจอเนี่ยลาเถอะน่ะอะพอบุเจนะ就มาก็不顺不用了啊这那我马上这个叫你个拉的那这评估的弄我们先伢了那没人过呢那这个么什么那包了个叫了这个呢个路空铁叫呢是鬼鬼叫的那个么他们个叫的把开了个这个叫的呢个朋友叫了嘛就跟着了从这个这嘛个叫了我也把这不要嘛个图啊个呢嘛哎有个呢都好么呢有嘞的就把就路么是那个提到那到呢有个去就查了就读了个话真的比较好了咯有就了那么是那个呢เอาไปต่อถึงมาก็รอติดต่อนาแล้วต่อเอาไปยามเย็นยาหุ้มไปมีเยอะละสอบอยู่ต่อเล่นยังไงล่ะเยอะละสอบยังไงยามมาเถอะอุจิวสาที่มาพุทธพุทธมาจงยามจีเอาไปยังไงจีต่อขอเถอะต่อสุดท้ายมาจงยามเถอะนะจีกันยังไงเลยนะฮันซาลามาอุปทานมาจงยังไงจียามมาเถอะ那今年那个那要么子我就啥个站呢？好像那码头热铺呢，我就啥不帮那热铺呢，叫我去用我把了，叫那都好像那码头个可能，我那一年种啊，去嘛种啊就用来了，那要么这个叫那，去嘛那在啊去啊嘛么去嘛那在那，热天么一天，帮我去，天么这个。nó sẽ ngay trên này dài mò là nó sẽ na từ mò người chọn anh chứ hàng mà từ mò người chọn na ra mà cái chút thêm người chọn anh chứ dài thì mò tới thì tới nó sẽ lại lo na giờ cứ mà chú yo bao mà đầu lên nhà lại người chọn anh chứ họ đang người chọn na na giờ na giờ mà mình nó chút thêm na giờ mà xem mà họ trả lại chút thêm là na wa gangaji na to chute na wa na hangaji na je na ngudi le yo na je chute te ngudi to le na o la ya ma ngwe ju we nga ya thi ga te ga za ma mo tu mo ne no se la le ngaji mi ne ngwe chon le la na wa shen ne ngaji na ju we pa nga te la o tu mai ta pa ngwe o le na mpa de la me ti no ya te ga o la对啊，这，那那那为呢，做了有么做呢？后个出天呢，后来我唱，要么的我那做个样，我们有朋友来，我那有，然后什么那些人他来了，那，咱们后来那外那个都嘛，那怕吹来那个，还怕吹呢，咱们这比这个都比破个都有。enya le hapa no choto nya na le na pa choi ma ji hazara ma to ma amu pa o le nga ngwe cham pa chu la nya le o ya ma de ma che nga le wa no cho ne ayo ga to le na ayo cho lo gu na ya ma de ma bi jo pa ayo ni do ma je le ne ji na hapa nga ji aya ajuwa na pas biche ne la munu ya ma jor bu bom nya la no se la mo no ya no se mo i chu ni mi wo ti chu ma do nya ya ma jor da le nga ji pha do ni pho i chu pha ji ni pho pha bo pha no ni mi yo jo na ni nga la o tu ma nya le da ne wa je poli ma le nya ji za ma ene na
ตัวน่าละดาวเจแล้วก็จะพอลิดานะว่าจะผมมาในลิดางาจินะผ่าแล้วยามมาลิดานะงวยลิดานะว่าจะก็ลิขึ้นนะเนี่ยจีสลามาจู่ๆนะอ๋อสลามาละตัวไหนอามามุนาลาเสียจ่าเถอะพี่พ่อมาอามามันจุยนะจ่าทำมันจุเผื่อเลยเนี่ยจีน้องน่ะมั่วจะหางแต่โจเลยเนี่ยจีน่ะยามาอุจุสายามาเดินป้ามิจฉามิมาสกายลูกกับพี่เจมาเลยไงจีอายุเอ็นเนี่ยมาแล้วน่ะป้าก็จะยกกุ้งเขาต้องไปมาอากูป้าอยู่ชาๆนะพี่ก็รู้เนี่ยมาเลยเนี่ยจีผ่านเลยก็จะเขาตัวกูก็เลยดูนะชิโมเขาจากเนี่ยยามาหมดทุกโมเมนต์นี่อายุตัวแบบมาเลยเนี่ยจีน่าเลยนะกะนะก็จะมาเลยดูนะเขาดูมากูก็เลยดูนะชิโมจากก็ตัวเนี่ยมันนี่พาลุตาเลยตัวแบบอันนี้นะวันนะตัวแบบนะยังมาหมวยมาก็จงก็กะไหนจุ่มเมล่างอะไรจุ่มเมล่างนั่นมีเนี่ยน่าจะเดี๋ยวไอ้ยาไม่หมดจุ่มเมล่างอะไรจุ่มช่วยเลยนั่นอยู่ในช่วยเลยนะจุ่มเมล่างเนี่ยไอ้ยามาเลยแต่นั่นจุ่มเมไอ้ยามาตัวจีมาเล็กเนี่ยรู้ว่านะยังมาหมวยมาจะน้อยอย่าดื่มลักเนี่ยมีจุ่มบ้ามลักเนี่ยมีหาพม่าอากาศนะก็จ่อยชาวป้าจ่อมองอาจารย์เนี่ยกว้างแล้วนั่นมองนะหาพมองกันไหนจุดยาเล่นอยู่ว่าอยู่หรออีอาจารย์น่ะหาพว่ายังมาอยู่นั่นเราไม่เคยหาสักอีมองอะไรอีน่ะอยู่ชาวป้าเนี่ยโอ้ว่าผู้เสียอาจารย์อันนั้นผู้เสียนะเห็นมั้ยผู้เสียแต่นะอย่าอยู่เจงอาจารย์เจงนะไม่มาจงอะไรก็ปุยก็อิงอะไรปุน้ำมันพับปุมันยังแม่เล่นยังไงจีวันนี้เราอีเธอที่กังวลช่างเทศมาก็อินากับแม่ละน้ำมันเดียยังไม่ดีเลยมันง่ายน้ำว่าเพียบพอตัวสิเลยน้ำมันก็ยังเสียสิเล่นยังไงจีทุกคนเนี่ยน่าเจงไงจียังมาถึงมีน่ะอดีมามันจะหาอดีมายัดแต่ยัดจีถึงมีมาจ่อจีเธอนะอะโดอะคอเนลโดยจะอังถาลอยเยี่ยมพอในบินาหารามาเดยเยี่ยนาลัวอาจารย์หาเปียวด้วยเยี่ยกว่านาอันละคุยลอยเยี่ยอะโดอะคอเนลเฮก็ก็เนี่ยจะอังถาโดยแต่มาเงยเยี่ยเธออายเนลเราเลยเยี่ยนี้อายะช่างถาขอนี้ยาเดยเยี่ยเดที่มีเนี่ยเราเฮกันเนี่ยนะอายามขจลาเฮเราเลยเยี่ยนี้อายุชาพอในบินาหาดาญาเยี่ยเราอโดอะคออาคือกูเนี่ยช่างถาไม่เดยเยี่ยเดเพราะบินาหาดาเนี่ยอายามเจียนาขอเนี่ยขออีมารอเยี่ยก็เราคือมาเดยจกันน่ารู้กาที่ขอรู้จอดาละเราเลยเยี่ยนี้ยานาหาเปียวดาละรู้ยังมุจฉาโดละคือจอดาละเดยจกันน่ารู้เดน่าอินจอนงานก็เล่ารู้รอเยี่ยนี้คาลิยาแม่กูดอแม่กูหลังซาอันเนาะชาลาแม่เยี่ยเราที่มีเนี่ยเราเลยเยี่ยนี้มาเงี้ยนี้เรากูหลังซาเลยเราเดอยู่หายไปมาเสือเนี่ยเดเยี่ยเดเยี่ยอาคาโนจิเรานาลีเวหลานเนี่ยนาลีเชื่อหลังกันนี่เรางานแหน่อายุเชียงใหม่เนี่ยคือกำหยอมัวดูล้อสวทเชียงใหม่เนี่ยที่ขอหลวงแล้วพัฒนจุฬามาเยี่ยเราก็อีมาเดอุดุธรรมะก็นัวอยู่อันนี้เดอเลเดเพียงอยู่อันนี้ที่แม่เป็นน้องอะไรเดที่เพื่อจะเดอโตก็นัวอยู่อันนี้เดอเลมาเลช่วยsa so jo yo la ega monyale de mo tsiga yo mu sa so ilale mo topa tsiga so jo ma lo ayi ani do mo tsiga ma tsu lo na le
อดีตที่มาเมนูมังเงิมเจหมอยตาพาจิกามาเจอลนายสมีอุญญายาจิเทสอยจมาโลสมีอุญญาจิเทมาตาลนาเดลาชาชิยอที่มาดูมังเงิมจิโตหมอยจิกาโลจิลนายสิโดมีมังบาจานาจะลองอาเจคนน้องเลลงาลูทั่วมังเลงาสีเลลเดงานยังบาเลลงาดอหอมังคนน้องเตยดอตุงดอเลงาสีเตยเลขันยังบาเตยดอหอมาเลสมัยนี้งาดอหือมังจิลองอาเจเดจิมายนี้งาอีเดหือมาโตจิอุงจิเลมาสิไกสิโนมาทงจิอุงเจมาสิไกสิลมสมัยนี้งบาดอหืองกาเลงเลเดคานุยานีสุจามากูงเจเดกะคาดาทองเทตุงเจโตขนเวเชดมามาทงจิงเจเวเชดมาทงเบกังเลจิตจะมังบาดุขามาเจเลนะสมังบาดาอุดูจำเจฟุโลตตายาเชนีจิมายนิงบาเบหืมาโตจิมเจเลจิมองบายนีเบหืตบกังขอตงบังลโนมาจังอายขมิโอเลบาจังลางเจเวโตจิยังเจเบจามาจีเลลองเจเดเวโตจิโอเบจามาจีเลนาลีมาตงบามาขบียังลุงามาสิไกสิลงมาทงจิอุงเจเลเดมาสิคนน้องมาสิไกสิลงทงเลညောတော့ထုံးလေးပါမဇံအခါတော့ထားလေးပါဇံမရှိဂိုင်စီလုံးလိုတုံးနီစီစောကဇုံဘာဣဒူဇလောငါကျဲလေဟာစီတေတော့တုံးတော့မရှိအယူအနီတော့ဟာစီဟန်ယံဘောတေတော့လောจงเวยามาเลฮูโลตตาซาโลเองาเลดีငါတို့တာရရချင်းနီတို့တာရရခွန်လုံးကြုံဆဘမဒူမလာလောရလေဒီno te la jong sab ma du ma je de te la ma jo ho yo lam je le de chi pe jong sab ma ne chi pe mu ba ma jo ho cha ga la tum je le te la pe no jong ho ho zo i ma lam je chỉ phải biết nói cho nghe họ cha cái mà là nghe gì quên nói chỉ là biết nói cho nghe họ hơi cho nghe ni chỉ là biết mi số cho nghe gì chỉ là
ที่เป็นโนจังก็จากากาเลงแต่มาที่เป็นมีสุชางเจนดาเสียเสียเมียเดคนหัวยืนนี่เดอเลยคนหัวยืนนี่โอจะชอยืนนี่เดอที่เสียงบ้านจะชอมาชอเดอเลยมาเลยนาฮัตชมาโคโคลังนี่เทบิลาทัดดูเลยคนลังนี่เทมาบีญาโตจันนี่โคโคลังชมาโคโคลังนี่กาบิลาทัดดูชมาโคโคลังนี่กามาบิลมีอาเลยเราตัวตายจานลอยนี่ยังยิ่งก็บัดเทลอยเพียงสิยังยิ่งก็จะเทจันแรงยังยิ่งก็ลังจะเทจลามีอาเดสมาก็ลังจะเทจลามีอาเล你我在你苦苦冷在对着你，怎么苦苦冷在子，有啊冷头，我不知道么这家了在你嘞，啊我老了苦大么这金这头在你那大么这家老在嘞在你。คนเราจะนี่ล้นมาจะนี่ไม่บ้าจะจุ่มมาเจเลยนี่เราสายจุ่มมาเลยลอยลีดีนี่เราเพื่อสายจุ่มมาเลยจะนี่ไม่บ้าจะจุ่มเลี้ยงเงเลย人家那大嘛这金人家，啊我老李我大嘛这几老我这的，那大日子不干上的都那样这，我大这不干我家嘛呢也老我这的，你老婆上回呢也中间。人家那巴上回来也中我觉得，人家那巴上嘛中不来刚爱你，那巴个做啊做忙我们的，没陪我巴个做啊做忙我这，那巴个做啊做了弄。不打就麻木皮，马上街头不打就麻木皮，没陪我把他走，啊到了能走，不让我把位置怎么，嘛叫我接我，你拉陪上嘛总不能干爱哩。三天我把要打都来赢我，你那我把我打嘛这，只拉我这嘞。三天我把我打这这，路来我这的。三天我把我打嘛这不来干啊，我这个家嘛咋动的。วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับอานนท์ นันตสุคนครับ
การจับจ่ายในโครงการไทยช่วยไทยได้รับผลตอบรับอย่างคึกคักอีกสักครู่ก็มาติดตามรายละเอียดครับ เมื่อโลกเปลี่ยนคนต้องปรับทักษะใหม่ที่เป็นกุญแจสู่อนาคต โลกเปลี่ยนเร็วขนาดนี้เราจะตามทันไหมนะ ทันสิแค่ไม่หยุดเรียนรู้เพิ่มทักษะใหม่ใช้เทคโนโลยีให้เป็น เราต้องเริ่มยังไงอะ ก็เริ่มจากตัวเรานี่แหละคิดเป็นทำเป็นรู้เท่าทันสื่อและมีคุณธรรมไงล่ะพัฒนาคนไทยให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ใส่ใจเรียนรู้สู่อนาคตที่ยั่งยืน เจ๊ดูดิทริปกระบี่3 วัน 2 คืนสวยมากราคาแค่นี้เองผมโอนเงินมัดจำให้เขาไปแล้วเนี่ยไหวปะ เพจไหนเนี่ยโอ้โหนี่มันเพจปลอมชัดๆดูดิยอดไลค์หลักร้อยแต่คนเม้นสนใจเป็นพัน ปลอมอะไรเจ๊เขาส่งบัตรประชาชนมาให้ดูด้วยนะ สมัยนี้เขาก็ขโมยรูปบัตรคนอื่นมาทั้งนั้นแหละไหนลองทักไปทวงเลขจองดิ อ้าวมันขึ้นว่าไม่สามารถส่งข้อความได้อ่ะ จะโอนจองทริปเช็คชื่อบัญชีกับเว็บก่อนเสมอไม่งั้นจะได้เที่ยวทริปแบบนี้แหละ พามาจับไต่ AI ภาพและคลิปที่เห็นเป็นเรื่องจริง หรือ AI สร้างบางรูปบางคลิปก็สมจริงจนหลายครั้งแทบแยกไม่ออกแต่เดี๋ยวก่อนยังมีจุดที่ช่วยให้จับผิดได้สังเกตนิ้วมือบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติใบหน้าสมมาตรเกินจริงผิวเนียนเกินไปเหมือนพลาสติกแสงและ